So thank you very much for being here with us today, Scott. My pleasure. I'm always happy to help people recover who they are. แล้วก็บอกว่ายินดีนะคะที่จะช่วยเหลือคนที่ต้องการรู้ว่าตัวตนเราที่แท้จริงเป็นใครนะคะ Of course, what I mean by that is who they are that isn't a physical body that they should know well. สกอตบอกว่าเวลาพูดถึงว่า who we are เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าร่างกายนี้นะคะแต่พูดถึงตัวตนที่แท้จริงของเราทุกคนกันเลยนะคะ Yeah, I know nobody's taught really much growing up on this planet anywhere about what they really are that isn't a physical body. ซึ่งคนบนโลกนี้ไม่ได้รับการสอนหรือว่าใครได้มาสอนมาบอกพวกเราเลยว่าตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นใครนะคะเราไม่เคยได้มีการเรียนการสอนกันบนโลกนี้เลย Of course, when people grow up, then they don't know who they are then either, or how they got to be on this earth. ซึ่งเราทุกคนเองก็ไม่รู้ว่าตัวตนเราเป็นใครแล้วมาอยู่บนโลกนี้ได้ยังไงเหมือนกัน My work is really all about assisting people on this planet and other planets in other realities to remember what they've been made to forget. งานของสกอตก็คือว่าช่วยเหลือคนบนโลกนี้นะคะแล้วก็บนดาวอื่นๆเนี่ยเพื่อให้จดจำได้ด้วยว่าตัวตนที่แท้จริงของตัวเองเนี่ยเป็นใครมาจากไหนนะคะ This kind of thing goes beyond world religions on earth. ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะไปเหนือศาสนาทุกศาสนาบนโลกของเรานะคะ And it has to if you really want to remember who you are. ทีนี้เราจะต้องไปเหมือนกันเหนือศาสนาของเราจริงๆนะหมายถึงว่าวางความเชื่อตรงนั้นเพื่อจะได้รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นใคร I wish I could tell all of you just how old you really are as beings. สกอตบอกว่าอยากจะบอกทุกคนเลยว่าจริงๆแล้วทุกคนน่ะมีอายุเก่าแก่กันมากแค่ไหนจากตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคนนะคะ Because as the Atma, the true person, you're older than the sun and older than the stars, older than galaxies. คือตัวตนที่แท้จริงของเราด้วยความที่เป็นอัตมาเนี่ยตัวตนที่แท้จริงของเราอายุมากกว่าพระจันทร์ดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงดาวต่างๆในจักรวาลนี่อีกนะคะ Just because you don't remember this does not mean it's not true. เป็นเพราะว่าเราจำกันไม่ได้เท่านั้นเองทีนี้การที่เราจำไม่ได้หมายความว่าเป็นสิ่งที่เขาพูดนะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่จริงนะคะ First, I want to say hi to everybody. Hello. เริ่มต้นก็ขอ say hi ก่อนนะคะ Okay. Oh, look at all the beautiful fellow beings over in Thailand. I'm so happy to be able to meet so many other fellow beings in Thailand. These hotel things are great. They're wonderful. สกอตบอกว่าดีใจได้รู้จักเพื่อนนะคะจากเมืองไทยทุกคนนะคะจริงๆเรารู้จักกันมาก่อนนะไม่ใช่ยาวคนนี้นะ So when I look at all of you, I see a sphere of light hovering above your head. สกอตบอกว่าเวลาที่มองเราทุกคนเนี่ยสกอตมองเห็นสเฟียร์ก็คือวงกลมๆนะคะก็คืออันมานั่นเองที่ลอยอยู่เหนือหัวของเรา What we are as beings is spherical in shape. ตัวตนที่แท้จริงของเราก็คือเรามีลักษณะเป็นกลมๆนะคะ And as you all probably know, if Perry has shown you the image of what the Atma looks like, Yes, then you know, yeah. Yeah, we have the image. Hold on, please. This is a sphere, a crystal stone. ที่สกอตโชว์ให้ดูนั่นก็คือเป็นรูปกลมๆนะคะเป็นรูปหินนะคะ I'm holding in my hand. Yeah, I'm showing you too. Atma. The Atma is spherical like this, but much more beautiful. Atma จริงๆก็คือลักษณะเป็นกลมเหมือนเป็นก้อนอย่างนั้นนะคะแต่ว่าสวยกว่านั้นมากมายนะคะ It is energy, เป็นพลังงานนะคะ but not made of DNA or nuclear material or atomic material, no protons, no electrons, no nucleus of an atom, nothing like that. เป็นพลังงานที่ไม่ได้สร้างจากพวกนิวเคลียร์โปรตอนอิเล็กตรอนอะไรเลยนะคะ We as beings are energy that comes from the source behind all life itself.
เราทุกคนเนี่ยนะคะเราได้รับพลังงานนี้มาจากซอสนะคะพระผู้สร้างโดยตรงกันอยู่แล้ว If you knew how long your journey really was in time and space, you would just be dumbfounded. You ก็ wouldn't คือว่า believe it. ถ้าเกิดว่าเราได้เข้าใจเรารู้จริงๆเนี่ยนะคะว่าตัวตนเราอ่ะมันมีอายุกันยืนยาวมานานมากๆแล้วนะคะ I'll give you an example. ตัวอย่าง If you live 10,000 lifetimes on this planet, in its 65 million year history since the dinosaurs were extinct, ยกตัวอย่างนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีอายุกันประมาณ10,000 ปีบนโลกใบนี้ก็คือว่าเทียบกันไปก็คือมีอายุประมาณ65 ล้านปีย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ if you had that many lifetimes here, it would be a small percentage of all the lives you've lived not on this earth. คือตัวเลขที่ชี้ให้ดูเนี่ยนะคะมันเป็นตัวเลขที่น้อยมากเลยนะคะเปอร์เซ็นต์เป็นสัดส่วนที่น้อยมากเลยกับบนโลกนี้ถ้าเทียบกับตัวตนที่เราอยู่ที่ดาวอื่นโลกอื่นกันนะคะ This planet and its governments and people right now don't teach people any of this. บนโลกใบนี้รัฐบาลใบนี้คนบนโลกใบนี้ไม่ได้สอนเรื่องราวเหล่านี้ให้กับคนบนโลกเลย You all know that well enough for yourselves. ตอนนี้ก็คือเรื่องราวพวกนี้ที่เราก็รู้กันดีว่ามันเป็นแบบนั้นนะคะ So I'm not telling you anything new in that regard. จริงๆแล้วคือสกอตไม่ได้บอกเรื่องอะไรใหม่ๆให้พวกเรารู้นะในเรื่องราวเหล่านี้เพราะเรารู้กันอยู่แล้ว What it really comes down to is for each individual to have their own enlightening, awakening experiences. แต่สิ่งที่ทุกคนเนี่ยควรจะได้รู้เนี่ยนะคะก็คือในแต่ละคนเนี่ยแต่ละบุคคลเนี่ยควรจะพบเส้นทางการตื่นรู้ของตัวเองด้วยตัวเอง The work that I do through the books and these radio shows and this Thai presentation, because of Perry's kindness, is done mostly when you're out of your bodies at night, when your bodies are asleep. งานที่สกอตทำไม่ว่าจะเป็นหนังสือนะคะหรือว่าเป็นรายการทางวิดีโอโชว์เนี่ยนะคะแล้วก็ที่แพรรี่จัดงานทางโรงแรมเนี่ยนะคะก็คือว่าเป็นสิ่งที่ทำขึ้นมันเกิดขึ้นได้ตอนที่พวกเราหลับแล้วออกเจอร์นี่กันนะคะออกเดินทางกัน It's so much easier to help people recover who they are this way. มันเป็นการง่ายกว่าที่จะช่วยคนในการทำแบบนี้นะคะหมายถึงว่าออกเดินทางกันแบบที่เราหลับนะ When you're out of your body at night, when your body's asleep, and you are the Atma, you can understand so much more than you can on Earth. เวลาที่เราหลับแล้วก็แอดมาของเราออกเดินทางเนี่ยนะคะวิธีการตรงนี้จะทำให้พวกเราเนี่ยเข้าใจอะไรต่างๆได้ดีมากๆกว่าตอนที่เราตื่นมีร่างกายนี้อยู่บนโลกนี้ There are many millions, more than you could imagine, of planets with human beings on them that grow up quite differently than you do. มีดาวเป็นล้านดวงนะคะที่ดาวอื่นมีเป็นล้านดวงนะที่พวกเขาเติบโตขึ้นมาบนดาวของเขาแตกต่างจากการเติบโตบนโลกของเรา This is because the governments in these more evolved worlds don't lie to their people. เป็นผลเพราะว่ารัฐบาลของโลกต่างๆนั้นเขาไม่ได้โกหกประชาชนบนโลกของเขา Most people grow up thinking that the life they're living on this world is normal, right? หลายๆคนบนโลกนี้คิดว่าการเจริญเติบโตบนโลกนี้วิถีชีวิตบนโลกนี้เป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ People have babies and grow up and have jobs and pay taxes, but they still don't know why they're here or how they came to be here. คือคนบนโลกก็คือจะมีลูกทำงานจ่ายภาษีแต่ทุกคนบนโลกก็ยังไม่รู้เลยว่ามาทำอะไรกันอยู่บนโลกใบนี้ In my work, I work with a sound frequency that comes from the source itself before the worlds of time and space were made. งานของสกอตเนี่ยนะคะก็คือสกอตทำงานด้วยเสียงที่เป็นคลื่นความถี่ซึ่งเป็นเสียงที่ส่งตรงมาจากซอร์สข้างบนนะคะก่อนที่จะเกิดการก่อกำเนิดspace and time นะคะ Now let me try an experiment. I'm going to sing the hue. I'm going to send out this hue vibration, and I want to see how clearly you can hear it in the hotel. Okay, Perry? โอเคเดี๋ยวสกอตจะลองส่งเสียงคิวออกไปนะคะเพื่อจะดูว่าเราจะได้ยินเสียงชัดหรือเปล่านะคะเสียงจากสกอตชัดไหม
เสียงเบาไปไหมคะได้ยินไหม What, was it clear? And it's clear, but can you increase more sound because it's quite. I will try to do that right now. Oops, I don't want to do that. Okay, let's go. Let's see, how am I going to increase the sound unless I stop the recording, which I cannot do. When you talk, the sound is okay, but when you send out the hue, you don't hear. Well, let me do this. Let me try this again a little bit closer to this little microphone. I've got to get a different mic. Okay, much better and hear very clearly. Good, that's what we need. I just need to sit a little closer. It is very limited technology we're dealing with here on planet Earth. You know, it wasn't but a little bit over 100 years ago we even had electricity. พอดีว่าดีลกับเทคโนโลยีบนโลกเนี่ยอาจจะยากหน่อยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเพิ่งมีเทคโนโลยีกันประมาณ100 ปีเองนะแต่ต่างดาวนี่เขาล้ำไปถึงไหนแล้วนะคะ So the planet has come a long way, but you must realize there have been many grand civilizations on this world. History does not teach. ก็คือว่าเราผ่านกันไปหลายเจเนอเรชันแล้วนะคะซึ่งบนโลกเนี่ยยังไม่ได้รับการสอนต่อกันมาเลยนะคะ The sound, when a human being does it, เสียงนี้นะคะก็คือเสียงฮิวนะคะ out loud or silently inside, ไม่ว่าจะส่งเสียงออกไปเสียงดังหรือว่าส่งเสียงในใจ if you have the understanding of what it is, ถ้าเราเข้าใจว่าเสียงนี้คืออะไรมันคืออะไร it begins to connect you to the source from whence you once came. ก็คือว่าจะเริ่มเชื่อมต่อตัวตนของเรากับซอสนะคะที่เราแหล่งที่เรามานั่นเอง This has nothing to do with what people think of God as on earth. ซึ่งเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียกว่าพระเจ้าบนโลกใบนี้นะคะ God นะคะ Because on earth, people are taught they are not capable of understanding what this source energy is. เพราะคนบนโลกเนี่ยไม่เข้าใจว่าพลังงานของพระเจ้าที่แท้จริงคืออะไร This is not true. ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่คุณไม่เข้าใจนะคะก็คือทำให้คุณไม่เข้าใจ Tyrant kings of old on this planet and other worlds originally created and controlled priests on many worlds and many religions to control people. ซึ่งไทยแลนด์เขาเรียกอะไรผู้นำหรือว่าเหมือนแบบเป็นคิงของไทยแลนด์นะคะเขาสร้างระบบนี้ขึ้นมาเพื่อใช้ควบคุมคนบนโลกไม่ใช่เฉพาะโลกของเรานะคะแต่บนโลกอื่นดาวอื่นด้วยเช่นกัน To keep them in line and keep them thinking that if they believe they will go to some heaven when they die, that's better to know things then. ก็คือใช้วิธีการที่เหมือนกับหลอกลวงพวกเราแล้วก็ทำให้พวกเราเข้าใจว่าเมื่อเราตายแล้วเราจะไปสวรรค์ไปที่ไหนอะไรยังไงนะคะ It's not better to know something later. It's better to have experience about all this for yourself now. มันจะดีกว่าถ้าเกิดว่าเราจะได้มีประสบการณ์ตรงของเราเองในตอนนี้นะคะไม่ต้องไปเรียนรู้ที่หลังจะตายไปก่อนแล้วค่อยไปเรียนรู้นะ What the vast majority of world systems beyond Earth in our galaxy call the source is prime creator. คนบนโลกนี้นะคะคือคนส่วนใหญ่บนโลกนี้จะเรียกว่าซอสนะคะก็คือพระผู้สร้างนะคะพลังงานก็คือพลังงานจากซอสนั่นเอง That source exists far beyond the void known to most Buddhist monks. ซึ่งซอสนะคะก็คือพระผู้สร้างเนี่ยก็คืออยู่ในที่ที่อยู่ไกลห่างออกไปเหนือจากวอยที่เราเรียกว่าแดนนิพพานที่ศาสนาเราใช้เรียกกันนะคะ That is not being insulting to Buddhist monks. I respect Buddhist monks. They're very disciplined. ที่สกอตพูดเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้เคารพศาสนาหรือพระในศาสนาของเรานะคะแต่พูดด้วยความเคารพแต่เอาความจริงมาพูดให้ฟัง But if they're not taught anything that exists
beyond the void, then they don't know it either. คือถ้าพระเนี่ยนะคะในศาสนาเนี่ยไม่ได้รับการสอนหรือรู้เรื่องราวเหล่านี้พวกเขาก็จะไม่รู้ว่าเหนือบอยหรือเหนือแดนนิพพานขึ้นไปนั้นก็ยังมีอะไรอยู่ They are capable of knowing it, but if they don't know it's there and don't believe it, they'll never find it. คือไม่ว่าพระหรือใครหลายๆคนเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถจะมีความสามารถที่จะรู้เรื่องราวตรงนี้ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาสอนมาบอกก็จะทำให้ไม่ได้รู้กัน The point of this, the reason I'm making these statements, is for your benefit, no other reason. สิ่งที่เซคอนเอามาพูดมาบอกวันนี้ก็คือเพื่อประโยชน์ของทุกคนนะคะไม่ได้มีเหตุผลอื่นใดเลย It's interesting that we can talk to each other across the planet this way in real time. มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เราสามารถที่จะพูดคุยกันได้โดยการอยู่กันคนละฝั่งของโลกในเวลาเดียวกันได้ It's also true that we can talk with each other telepathically, not just between each other on Earth, but to other worlds and higher realities too. แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันและจริงเหมือนกันที่เราสามารถจะสื่อสารทางจิตกันได้ไม่ใช่เฉพาะกับพวกเราที่อยู่บนโลกแต่เราสามารถจะสื่อสารทางจิตกันได้กับดีอิงต่างๆที่อยู่ดาวอื่นรอบโลกเราได้เช่นกัน First, I must say that I understand how difficult it must be for you because both of the books I've published are in English only. สกอตบอกว่าสกอตเข้าใจดีนะคะว่าหนังสือของสกอต2 เล่มเนี่ยที่พิมพ์ออกมาก็คือเป็นภาษาอังกฤษ When these books become more, I suppose, popular among the world's people, then it will be possible to publish them in all languages. สกอตคิดว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะเมื่อไหร่ที่หนังสือของสกอตเป็นที่รู้จักกับโลกนี้มากขึ้นนะคะการที่จะพิมพ์หนังสือเป็นหลายๆภาษาหรือทุกภาษาก็สามารถจะทำได้ I don't know if any of you have ever published a book properly worldwide, but it's quite an endeavor. ก็สกอตไม่แน่ใจว่าพวกเราจะมีใครที่รู้เรื่องของการพิมพ์หนังสือออกไปทั่วโลกเนี่ยนะคะมันก็คือมันมีขั้นตอนมันก็มีความยุ่งยากอยู่นะคะ It's quite a task just to publish books properly in English. ก็คือในฉบับภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะในการที่จะพิมพ์ออกมาสักเล่มนึงนะคะ To publish a book in Thai or any other language would require at least 3 well-paid editors. สำหรับหนังสือภาษาอื่นนะคะรวมถึงภาษาไทยด้วยนะคะหนังสือ1 เล่มในอย่างน้อยต้องการเหมือนกับว่าเป็นคนแปลคนตรวจสอบอย่างน้อย3 คนในการดูแลในการแปลหนังสือ1 เล่ม Who have great experience in accurately translating one language to another. ซึ่งจะต้องมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากนะคะในการที่จะแปลเป็นภาษาหนึ่งให้เป็นภาษาอังกฤษให้เป็นอีกภาษาหนึ่ง And that's quite an undertaking, takes many months, a great deal of funds, and a lot of patience, including new covers have to be created. The same art, but in Thai, they have to be published as original new books with a new ISBN number. ซึ่งก็คือต้องใช้เวลาหลายเดือนนะคะในการที่จะพิมพ์แล้วก็ในการที่จะทำปกหนังสือแล้วก็เตรียมขั้นตอนต่างๆซึ่งปกหนังสือที่จะทำใหม่หรือเนื้อหาต้องทำใหม่ก็คือต้องทำให้เป็นเวอร์ชันกับหนังสือฉบับใหม่ล่าสุดในฉบับภาษาอังกฤษเช่นกัน If you're J.K. Rowling of the Harry Potter books, it's easy to have them published in all languages on Earth because she's a billionaire. ที่ J.K. Rowling หนังสือเรื่องอะไรนะคะ Harry Potter ที่โด่งดังไปทั่วนะเพราะว่าคือเขามีเงินเป็นพันล้านเขาก็เลยสามารถที่จะพิมพ์อันนี้ได้เป็นทุกภาษานะคะ And her publishing company was very motivated to publish them in all language, hire all these editors, and really do very accurate work with that because they had the money to do it. เพราะว่าหนังสือของเธอเนี่ยก็คือมันดังใช่ไหมคะบริษัทสิ่งพิมพ์เนี่ยเขาก็เลยต้องการที่จะเข้ามาช่วยพิมพ์ทำในเรื่องของการผลิตตรงนี้นะคะจัดทำ One day they will be published in Thai properly. วันหนึ่งก็คือหนังสือของสกอตจะได้จัดพิมพ์มาเป็นภาษาไทยอย่างถูกต้องนะคะ What's important is that you understand that myself and many wondrous, very well-trained, highly evolved beings from other worlds will help you when you're out of your bodies at night.
สิ่งที่สกอตอยากให้ทุกคนรู้ก็คือว่าตัวสกอตเองแล้วก็บีอิงอื่นๆนะคะที่อยู่ที่ดาวอื่นโลกอื่นเนี่ยเขาช่วยเหลือพวกเราอย่างเต็มที่นะคะในเวลาที่พวกเราหลับ ในตอนกลางคืน Might as well because you go out of your body every night when you put it to sleep anyway. เพราะว่ายังไงแล้วพวกเราก็คือต้องหลับกันอยู่แล้วในตอนกลางคืนนะคะต้องออกเดินทางกันอยู่แล้วเดินทางท่องเที่ยวกันอยู่แล้ว So what do you suppose you're doing all that time when your body's snoring? คือเรารู้ไหมว่าเวลาที่เรากำลังนอนหลับกลนไปเราทำอะไรกันบ้าง A lot. You just haven't been taught to learn how to bring it back here. จริงๆแล้วเราไปทำอะไรกันมากมายเลยนะคะแต่ว่าเราจำไม่ได้เลยไม่มีใครสอนอะไรเราเลยว่าเราไปทำอะไรที่ไหนยังไงกันมา So there are beings I work with, some of whom you'll be introduced to tonight. Some of the other meetings I've had been introduced to them as well, that can speak every language. บีอิงที่สกอตทำงานด้วยวันนี้นะคะที่จะแนะนำให้พวกเรารู้จักกันเนี่ยนะคะแล้วก็จะมีบีอิงสื่อด้วยเนี่ยนะคะซึ่งบีอิงเหล่านี้เขาสามารถพูดภาษาไทยได้ดีมากๆนะคะเหมือนคนไทยเลย Maybe it might be difficult for you to understand how they do this, but you got to remember those people, those beings did not grow up on earth. ซึ่งมันก็บางทีพวกเราก็อาจจะเข้าใจยากแล้วก็เหมือนกันจะเชื่อยากนิดหนึ่งว่าบีอิงต่างๆเขาสามารถจะพูดภาษาไทยได้ดีอย่างนั้นได้ยังไงเป็นเพราะว่าบีอิงต่างๆนั้นเขาไม่ได้เกิดบนโลกของเราบนดาวของเรานะคะเขาเลยมีความสามารถต่างจากเรา It's not difficult at all for them to be able to instruct you or to get you to co-create with them. You're getting out of your own trap into your own freedom, into your own recovery awareness. คือมันไม่ได้เป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาเลยนะคะที่จะช่วยพวกเราให้ไปสู่เส้นทางของตัวเองเนี่ยนะคะเส้นทางของการตื่นรู้เส้นทางของการรู้ของแต่ละคนได้เลย I have worked with very few people on this earth one-on-one directly to remove subconscious blocks that keep them from remembering. บนโลกนี้นะคะสกอตก็คือได้ช่วยในการที่จะ remove เอา subconscious หรือ implant ออกให้นะคะโดยการก็หมายถึงว่าone on one 1 ต่อ 1นะคะก็คือสกอตก็ได้ทำงานตรงนี้ช่วยอยู่กัน Those sessions are private, not on the online, not on the internet. ซึ่งเซสชันตรงนั้นนะคะเป็น private นะคะเป็นส่วนตัวไม่ได้ออกมาทางสื่อทางโซเชียลต่างๆนะคะ I record them and send them to the people that I work with. They're very few because I can't work with very many. I'm just one person. ก็คือว่าเวลาสกอตทำงานเป็น private session ตรงนี้นะคะก็คือจะบันทึกแล้วก็ส่งไฟล์ตรงนี้ไปให้แต่ละคนซึ่งสกอตไม่สามารถจะทำแบบนี้กับทุกคนได้นะคะก็คือจะทำได้เพียงแค่คนจำนวนส่วนหนึ่งเท่านั้น In practical terms, this means that I have to work with millions of other very highly trained, loving beings, not from Earth, who can assist you all to remember more and recover more when you're out of your bodies. แต่ว่ามีบีอิงส่วนเป็นล้านบีอิงส่วนนะคะที่จะมาช่วยคนบนโลกมาช่วยพวกเราในการตื่นรู้ได้ซึ่งเขามีความสามารถนะคะมีความสามารถมากๆเลยมาช่วยพวกเราได้ทุกคน So we get back to this one first sound that brought all that exists into creation. อันนี้เรากลับมาพูดถึงเสียงที่เป็นเสียงแรกที่ใช้ในการสร้างสรรค์นะคะ The HU, H-U. ก็คือเสียง HU H-U นะคะ First half of the word human. ซึ่งเป็นคำแรกนะคะของคำที่มาจากคำว่า human. Hidden in plain sight. Sorry. Hidden in plain sight. ก็คือว่าถูกซ่อนเอาไว้อยู่เนี่ยนะคะ How would anybody suspect that the word human would contain a key to liberating them in ways they can't even imagine? ใครจะไปคิดใครจะไปเข้าใจว่าคำนี้นะคะ human นะถูกคำว่า hill นะถูกซ่อนเอาไว้ในคำว่า human ซึ่งจะเป็นคำที่เอามาช่วยมนุษยชาติบนโลกนี้นั่นเอง It's important to know that working with the HU is not owned by any corporation or organization, spiritual or religious or metaphysical group on planet Earth. ขอให้รู้กันไว้เลยนะคะว่าการทำงานกับคิวตรงนี้นะคะก็คือว่าเป็นเสียงที่มาจากแหล่งกำเนิดต้นกำเนิดเราไม่ได้ทำงานกับองค์กรหน่วยงานใดๆเลยนะคะคือทั้งองค์กรหน่วยงานต่างๆเนี่ยไม่ได้สิทธิ์ในการใช้ฮิวนะคะเพราะฮิวได้ส่งตรงมาจากเสียงของต้นกำเนิด It didn't originate on this planet.
It did not originate in our Milky Way galaxy. ซึ่งฮิวไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากโลกบนนี้หรือว่าใน Milky Way Galaxy ของเรา No master teacher in the entire grand multidimensional creation owns it. ไม่มีมาสเตอร์คนใดๆในจักรวาลนี้นะคะเป็นเจ้าของฮิว No individual being can possess it. ไม่มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งสามารถที่จะเอาฮิวนี้เป็นเจ้าของได้ And this hue fills the space between planets and stars and other galaxies. ซึ่งฮิวเนี่ยนะคะเป็นเสียงที่ในชั้นบรรยากาศต่างๆก็คือเต็มไปด้วยเสียงฮิวนะคะ When you look at a picture of a Hubble telescope of other galaxies, which you can find online easily, ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้กล้องเนี่ยนะคะกล้องส่องทางไกลกล้องส่องดวงดาวเนี่ยมองไปตามจักรวาลซึ่งเราสามารถหาภาพต่างๆเหล่านี้ได้ทางอินเทอร์เน็ตทั่วไป you're looking at galaxies in one particular parallel dimension of the physical universe. นั่นคือเรากำลังมองไปที่จักรวาลที่เป็นคู่ขนานมิติหนึ่งนะคะมิติเดียวนะคะในคู่ขนานหนึ่ง The energy in an image that you would see with your physical eyes in a body on Earth looks black in the background. ตาที่เรามองเห็นภาพนี้นะคะจากคู่ขนานหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นพลังงานเหล่านี้เป็นสีดำเห็นทุกอย่างเป็นสีดำมืดไปหมด But it isn't. แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้มืด To the Atma, the spherical you, the real you, it looks like a white golden light filling everything between things that are floating in it. คือถ้าเราใช้แอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยดูจากแอตมาเห็นจากแอตมาเนี่ยนะคะเราจะเห็นเป็นแสงสีขาวทองเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะก็คือแทนแสงสีดำนั่นคือเป็นแสงสีขาวทองทั้งหมด We'll go on a journey tonight with your permission and cooperation outside of this planet, and I will help you get your bodies in the trance state called sleep. ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันไปเนี่ยนะคะก็คือว่าต้องขออนุญาตทุกคนในการอนุญาตให้สกอตเนี่ยนำพวกเราทุกคนไปออกเดินทางเจอร์นี่ในครั้งนี้นะคะไปนอกอวกาศนอกโลกกัน When I say trance state, I do not mean hypnosis. คือก่อนที่เวลาจะไปเนี่ยสกอตต้องทำพวกเราให้อยู่ในภาวะก็เรียกว่า trance state นะคะซึ่ง trance state ของสกอตในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าการสะกดจิตนะคะ It is not hypnosis. ไม่ใช่การสะกดจิต It is the same thing you do to your own body every night when you put it to bed. เป็นสิ่งเดียวกันกับที่พวกเราทำกันเวลาที่พวกเราจะหลับนะคะ Except because of my presence and my voice, which is telepathic, not psychic, you will hear me. นอกความต่างกันก็คือว่าเป็นครั้งนี้เป็นสิ่งที่สกอตจะนำทางพวกเราไปนะคะก็คือเป็นเสียงของสกอตที่ส่งออกมาซึ่งไม่ได้เป็นการสื่อสารเหมือนกับหมอดูที่เห็นอะไรอย่างนั้นนะคะต่างกัน I don't work with any psychic energy whatsoever. สกอตไม่ได้ทำงานคือไม่ได้ใช้พลังงานเดียวกับที่เราเรียกว่าคนที่มีเป็นอะไรหมอดูนะคะคนละศาสตร์กันนะคะ There is a reason for this. มันมีเหตุผลสำหรับสิ่งนี้ The positive and negative energies that comprise the worlds of time and space below the void are very tricky and unreliable. ก็คือพลังงานบวกและลบนะคะที่ส่งลงมาจากvoid นะคะชั้นบรรยากาศข้างบนมายังโลกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ tricky เขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนกับจะทำให้เกิดผลอะไรได้นะคะ They are part of what make up the worlds of time and space below what you would know or call the void. พลังงานที่ส่งลงมานี้นะคะก็คือจะส่งลงมาอย่างโลกข้างล่างซึ่งมันจะมีเป็นเรื่องของtime กับ space เนี่ยนะคะแล้วมันก็จะมีผลด้วยในการใช้พลังงานตรงนี้ All psychic energy comes from those realms, not from the higher worlds. ซึ่งพลังงานตรงนี้นะคะที่หมอดูอะไรที่ใช้กันเนี่ยเป็นพลังงานไม่ได้เป็นพลังงานที่ส่งตรงมาจาก upper world นะคะ And here's the funny part about it. สิ่งที่จะมาเล่านี้ก็คือเป็นเรื่องสำคัญที่จะเล่าให้ฟังจากเรื่องนี้นะคะ The energy that you are comprised of that makes up you, a spherical being, a soul, one individual being. พลังงานของเราเนี่ยนะคะซึ่งเป็นพลังงาน
ลูกกลมๆของเราเนี่ยนะคะเป็นพลังงานที่เป็นพลังงานเดียวของความเป็นตัวตนของเราจากข้างบน It's not made up of any psychic energy. It's not made up of positive and negative conditions. ไม่ได้สร้างจากพลังงานบวกและพลังงานลบหรือพลังงานที่หมอดูต้องใช้กันในการทำนายนะคะ It's pure energy from the source behind all life itself. เป็นพลังงานที่ส่งตรงมาจากซอร์สเลยนะคะ That energy has command on over all negative technologies and beings and negative things. ซึ่งพลังงานของซอร์สตรงนี้เป็นพลังงานที่มีอำนาจเหนือพลังงานทั้งหมดเหนือเทคโนโลยีต่างๆทั้งหมดนะคะ People on earth have been made to doubt this, to forget this, to fear this. ซึ่งคนบนโลกเนี่ยก็ยังสงสัยก็ยังลืมแล้วก็ยังกลัวในเรื่องเหล่านี้อยู่ It's not surprising the way they're raised on this planet. ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติมากที่คนบนโลกเนี่ยเราถูกเลี้ยงถูกสอนถูกเลี้ยงดูกันมาแบบนี้ The DNA that makes up your physical body on earth has been tampered with. DNA ที่เราถูกมามีชีวิตกันอยู่บนโลกนี้นะคะก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ Not this lifetime, long ago, beyond this world, out in our galaxy. ไม่ได้ถูกเปลี่ยนกันบนชีวิตบนโลกนี้นะคะแต่ถูกเปลี่ยนกันมาก่อนที่จะมีชีวิตบนโลกนี้นานมาแล้ว The DNA on people on earth, what they call the billion genomes they've mapped in supercomputers on earth, some of them are shut off. ก็คือว่าอย่าง DNA หรือจีโนมเนี่ยนะคะที่เรารู้กันว่ามีจะเป็นพันล้านจีโนมหรือ DNA เนี่ยนะคะซึ่งเราคิดว่าเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์เลยแต่จริงๆแล้วก็คือว่ามันถูกปิดลงไปนั่นเองนะคะ Scientists on earth used to know when they mapped out the billion plus genomes that make up the twin strand of the DNA in every cell, they knew that there was something they thought was junk DNA is not junk. คือนักวิทยาศาสตร์บนโลกเนี่ยเขารู้กันนะคะเขารู้กันดีว่าในเซลล์ต่างๆที่มีเป็นพันล้านเซลล์เนี่ยนะคะเมื่อแยกออกมาแล้วก็คือจะเป็น DNA ที่เป็น2 สายนะคะแล้วก็มีการค้นพบว่ามันมีเป็น DNA ขยะซึ่งในความเป็นจริงแล้ว DNA นั้นไม่ใช่ DNA ขยะ They know they are like little switches, they just don't know how to activate them. แต่จริงๆแล้วมันเหมือนกับมีสวิตช์เปิดปิดนะคะแต่ว่านักวิทยาศาสตร์บนโลกนี้ไม่รู้ว่าจะเปิดปิดมันยังไง For example, ตัวอย่างเช่น it is said by people that study human beings on earth that they only use 6 to 10% of their brain. คือการศึกษาบนโลกเนี่ยเราจะบอกว่าเราสามารถที่จะใช้สมองของเราเนี่ยนะคะประมาณ 6-10% เท่านั้นเอง It doesn't mean their brain isn't fully developed, 100% of it. It just means they don't know how to access it. คือในความเป็นจริงแล้วไม่ได้หมายความว่าสมองเราใช้งานได้เพียงเท่านั้นนะคะแต่เป็นเพราะว่าสมองเราไม่ได้ถูกเขาเรียก activate ให้เต็ม 100% นั่นเอง The brain in a human being is 100% working, but people only use about 6 to 10% of it. ในความเป็นจริงแล้วสมองของเราทำงานเต็ม 100% ฟังก์ชันนะคะแต่เราเอามาใช้งานได้เพียงแค่ 6-10% เท่านั้นเอง In order to use more of it, the Atma has to be consciously aware that it is not the body, and then it can change things. คือการที่จะเปิดใช้งานได้มากกว่านั้นนะคะนั่นหมายความว่า Atma เนี่ยจะต้องรู้ตรงนี้ก่อนแล้วก็คือสามารถจะ activate ได้จาก Atma ก่อนจาก Atma ของเรานะคะ Would you like to go on a journey? ก็ถามว่าพวกเราพร้อมที่จะออกเดินทางกันหรือยังคะ It takes patience because it is difficult to get people on earth to recover knowing certainty. มันจะต้องใช้ความอดทนนะคะที่จะทำให้คนบนโลกเนี่ยเข้าใจความเป็นจริงเรื่องของการตื่นรู้นั่นเองนะคะ Direct knowing certainty or direct perception is something the Atma is naturally capable of doing. จริงๆแล้วการรู้ด้วยตนเองการมีประสบการณ์อะไรได้ด้วยตนเองเนี่ยนะคะนั่นก็คือ Atma เนี่ยมีความสามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้ The human body and brain you grew up with is not capable of knowing things beyond this earth. แต่ว่าร่างกายนี้แล้วก็สมองของเราบนโลกใบนี้นะคะไม่
มีความสามารถที่จะรับรู้สิ่งต่างๆที่อยู่นอกเหนือโลกใบนี้ได้ unless the Atma awakened brings that knowledge to that brain. นอกจากว่าอัตมาตัวตนที่แท้จริงของเรามีการตื่นรู้และนำความรู้เหล่านั้นส่งมายังสมองของเรา So you see, the brain can't bring knowledge of the universe to itself. นั่นก็คือหมายความว่าสมองของเราไม่สามารถนำความรู้จากจักรวาลมาสู่ตัวตนของเราได้เอง If you're on one of many other worlds I know of, in our galaxy alone, people grow up there. Probably by the time they're 10, they have the equivalent learning of 10 PhDs. ก็คือว่าถ้าเกิดว่าทุกคนได้รู้เหมือนที่สกอตรู้นะคะคนที่อยู่บนโลกอื่นดาวอื่นเนี่ยนะคะเขาสามารถเขามีความสามารถตรงนี้นะคะเหมือนพอเขาเกิดมาแล้วอายุประมาณ10 ขวบเนี่ยเขาก็คือมีความรู้เหมือนกับได้รับปริญญาเป็นด็อกเตอร์10 ใบ These are fellow human beings on other worlds. นี่ก็คือเป็นเพื่อนๆต่างดาวจากโลกอื่นนั่นเองนะคะ People on Earth have been kept from knowing about it because of a worldwide classified system that was put in place after World War II. ทีนี้คนบนโลกเนี่ยที่ไม่ได้รับรู้เรื่องราวไม่สามารถจะรับรู้เรื่องราวเหล่านี้ได้เหมือนดาวอื่นได้ก็เพราะว่าเรามีกลุ่มคนที่เราเรียกว่า classify ที่ปิดบังเรื่องราวเหล่านี้บนโลกของเราเอาไว้ After World War II, 35 countries agreed to classify this and keep the mass of people unaware that extraterrestrials exist. คือเรื่องราวเหล่านี้นะคะที่มี classify เนี่ยเกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่2หลังสงครามโลกครั้งที่2มีประเทศทั้งหมด35 ประเทศเนี่ยนะคะก็คือว่าช่วยกันปกปิดความลับกับประชากรบนโลกใบนี้ They had good reason at the time. มันก็มีเหตุผลของมัน Beings were coming here, both tyrant and non-tyrant, because we were setting off hydrogen bombs in our own atmosphere. ก็คือในช่วงเวลานั้นมีทั้งไทยแลนด์แล้วก็มีฝ่ายที่ไม่ใช่ไทยแลนด์เข้ามายังโลกของเราในณเวลานั้นมันมีการติดตั้งระเบิดไฮโดรเจนบอมไว้นะคะบนโลกของเรา To beings that are not of this world, that appears to be an act of complete mass insanity. ก็คือว่า beings ที่เป็นฝ่ายดีก็คือเข้ามายังโลกของเราในเวลานั้นด้วยเหมือนกันนะคะ They say, why would anybody set off a nuclear bomb that would radiate the whole planet just to test it? ถามว่าทำไมคนบนโลกจะต้องมีการใช้ระเบิดนิวเคลียร์ซึ่งมันจะมีผลระเบิดไปยังโลกของเราเองนะคะซึ่งจะใช้เพียงเพื่อทำการทดสอบเท่านั้นเองหรอ So certain people in the United States and elsewhere decided to keep it quiet because they wanted people to be safe, feel like their governments and militaries could protect them after a terrible war, so they could grow up and make babies and rebuild a damaged world. รัฐบาลของอเมริกาและประเทศที่เซ็นสัญญาด้วยกัน35 ประเทศเนี่ยนะคะก็เลยพยายามปิดบังเรื่องราวเหล่านี้ความลับที่ว่ามีต่างดาวอยู่นอกโลกเนี่ยนั่นเองนะคะเพื่อจะบอกว่าโลกเราเนี่ยปลอดภัยพวกเขาสามารถที่จะปกป้องคนบนโลกจากต่างดาวต่างมิติได้นั่นเอง It was decided then that at some point they would reveal full disclosure about extraterrestrials to all the people of Earth when they felt people would not panic. ก็คือจะมีเขาเรียกว่าอะไรกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะเขาพร้อมที่จะเปิดเผยเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ก็คือเรียกว่า disclosure นะคะถ้าคิดว่าคนบนโลกเนี่ยพร้อมแล้วนะคะ We're way past that point, and they are beginning to make a disclosure known. วันนี้คือเราผ่านจุดตรงนั้นไปแล้วแล้วก็จะมีการเริ่มทำให้ disclosure เนี่ยได้มีการรู้จักกันนะคะ In the United States, there was a TV show on main TV called Project Blue Book, which was about Jay Hynek's life. ก็คือรายการของทางอเมริกาเนี่ยนะคะก็คือว่าเป็นสื่อโซเชียลที่ดังอยู่นะคะเขาเรียกว่าโปรเจกต์ Blue Beam อะไรสักอย่างเนี่ยนะคะเขาออกมาเปิดเผยเรื่องราวเหล่านี้ให้กับคนบนโลก He was hired by the Air Force to put a spin on UFO contacts and experiences and make them sound as if they did not occur. ก็คือว่าเอาเรื่องราวของนักบินเนี่ยนะคะที่สามารถจะจับสัญญาณของ UFO ได้เนี่ยนะคะก็คือมาทำให้มันเหมือนกับเป็นเรื่องเอามาเปิดเผยให้คนได้รู้กันนั่นเอง He was an astrophysicist. เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับอวกาศนะคะ He had so many experiences trying to cover it up for the Air Force.
he really didn't want to work for them, and Project Blue Book was eventually canceled. ก็คือว่าตอนแรกเนี่ยก็คือเขาทำงานโปรเจกต์ตรงนี้คือเขารู้เรื่องราวหลายอย่างแล้วก็ต้องปิดปากเอาไว้แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากทำตรงนั้นเอง The Pentagon in the United States approved the release of this program about his life, which reveals a great deal about extraterrestrials. ซึ่งตรงตอนนี้ในหน่วยงานของเพนทากอนเนี่ยนะคะก็คืออนุญาตให้สามารถถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์คนนี้เพื่อให้คนได้มารับรู้นะคะก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจก็คือเป็นเรื่องของการเปิดเผยของการมีชีวิตอยู่ของต่างดาวนั่นเอง The problem with generals like Eisenhower and others in the planet after World War II was that they didn't know who was good and who was bad from the stars. ก็คือว่าเราจะได้รับรู้กันว่าใครเป็นคนที่ดีไม่ดีกันที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะอย่างในอดีตก็คือมีนายพลของอเมริกาที่เป็นทำสัญญากับฝ่ายไทยแลนด์เนี่ยนะคะก็คือจะมีการเปิดเผยกันเรื่องนี้กันมากขึ้น They were terrified. ซึ่งนายพลคนนี้ตอนที่เขาทำสัญญาเขาก็รู้สึกกลัวมากๆเหมือนกันนะคะเพราะว่าทำสัญญากับฝ่ายที่ดี Eisenhower was a president of the United States after World War II. He was a five-star general in charge of all forces that ended that war. ไอเซนฮาวเวอร์ซึ่งสมัยนั้นก็คือว่าเป็นประธานาธิบดีของอเมริกาแล้วก็เป็นนายพลอะไรประมาณ5 ดาวนะคะแล้วก็เป็นคนที่ร่วมในสงครามโลกในครั้งนั้นด้วย He had no experience with extraterrestrials or any sightings in his lifetime. ก็คือในเวลานั้นเขาไม่รู้ว่าต่างดาวที่เขาไปเข้าข้างด้วยนะคะมันจะมีผลกับชีวิตของเขาทั้งหมด And as president, he had to meet with two different factions, one tyrant and one very benevolent. And he had to deal with actually understanding extraterrestrials were real, scared him. ซึ่งในณเวลานั้นขณะนั้นเนี่ยนะคะนายพลประธานาธิบดีของไอเซนฮาวเวอร์เนี่ยสมัยนั้นจะต้องเจอกับต่างดาวทั้งสองฝ่ายก็คือฝ่ายไทยแลนด์กับฝ่ายดีนะคะซึ่งมันเหมือนกับเข้าใจสภาวะลงไหมครับไม่เคยเจอมาก่อนจู่ๆก็มาเจอต่างดาวสองฝ่าย Scared all the leaders of the planet, actually. แล้วก็ตอนนั้นก็คือประธานาธิบดีก็คือเป็นประธานาธิบดีผู้นำของโลกเราด้วย I can tell you that the men who set off these atomic nuclear bombs in many countries to test them, and the governments. คือสก็จะบอกว่าผู้นำต่างๆเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นของทางอเมริกาหรือประเทศต่างๆก็แล้วแต่ที่พยายามจะเขาเรียกอะไรกดระเบิดนิวเคลียร์นะคะเอาระเบิดนิวเคลียร์มาใช้ Were not rational beings. ไอ้นิวเคลียร์ที่ถูกจุดไปไม่ได้หยุดจากคนนะคะ They were in fear. ที่พวกเขาใช้ระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยก็คือว่าตัดสินใจใช้ระเบิดนิวเคลียร์เพื่อทดลองเนี่ยเพราะว่าเกิดจากความกลัวทั้งหมด They had races from the stars coming here, both good and bad, that had technology that could take us over in a day if they wanted to. คือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยต่างดาวนะคะที่มาจากนอกโลกไม่ว่าจะเป็นฝ่ายดีหรือฝ่ายไม่ดีเขาสามารถที่จะเข้ามาควบคุมโลกของเราได้เลยภายใน1 วันเลยนะคะ This is how the generals of the world thought about it at the time. ในณเวลานั้นผู้นำของโลกคิดแบบนี้ในขณะนั้น They've kept the lid on the whole extraterrestrial issue, which would greatly benefit this planet, for far too long. เขาก็เลยเก็บเรื่องราวเหล่านี้ไปเป็นความลับแล้วก็เก็บไว้นานเกินไป So part of my work is to assist them and all of you with friends from out of town, way out beyond this planet, to change things here in remarkable ways for the first time. งานส่วนหนึ่งของสกอตเนี่ยนะคะก็คือช่วยผู้นำต่างๆเหล่านี้แล้วก็ช่วยพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะรวมถึงว่ามีเพื่อนต่างดาวต่างมิติจากดาวต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยในการให้พวกเราได้รับรู้ความจริงตรงนี้ด้วย The fact is, if they had not come here out of curiosity when people started setting off very destructive radioactive bombs in our own atmosphere, we would all be dead now. คือในความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดว่าต่างดาวพูดถึงในฝ่ายดีนะคะไม่เข้ามาช่วยโลกเราในตอนที่พวกเรามีการที่จะใช้ระเบิดนิวเคลียร์ณเวลานี้เราก็ไม่มีโลกอยู่มาอยู่หมดแล้วนะคะ And we'll state this one thing for the record. The very highest level of classification in any government on this planet has to do with the existence of extraterrestrials. คือผู้นำของโลกทั้งหมดเนี่ยนะคะไม่ว่าประเทศไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็คือจริงๆแล้วเขารับรู้เรื่องราวของการมีอยู่ของต่างดาวนะคะ
If beings who came here, and I'm speaking of the very kind, benevolent ones, คือถ้ามี beings เนี่ยนะคะที่เข้ามาแล้วก็แนะนำตัวเองในความเป็น beings ฝ่ายดีเนี่ยนะคะ had not prevented nuclear war here 12 separate times, this planet would be nothing but ash. being ฝ่ายดีตรงนี้ที่ถ้าเกิดเขาไม่เข้ามาช่วยเราเนี่ยนะคะเพราะบนโลกของเราเนี่ยมีความพยายามที่จะใช้ระเบิดนิวเคลียร์กันมาแล้วทั้งหมด12 ครั้งถ้าไม่ได้ช่วยป่านนี้ก็คือโลกเราเป็นจุดไปหมด They didn't interfere with governments. They don't want to run the planet, but they did prevent the former Soviet Union and the United States from going to war 12 separate times by shutting down their launch computers from space. ก็คือการหยุดสัญญาณระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยนะคะก็คือเป็นการหยุดจากอวกาศนะคะไม่ได้หยุดมาจากทางอเมริกาหรือทางฝ่ายรัสเซียหรือฝ่ายประเทศไหนเลยแต่หยุดออกมาก็คือส่งสัญญาณส่งมาจากนอกโลกนั่นเอง They're not exactly going to tell the mass of people that somebody from off our planet stopped them from going to war, now are they? แน่นอนว่าผู้นำต่างๆเหล่านี้เขาจะไม่บอกประชาชนคนบนโลกอยู่แล้วนะคะว่ามีสัญญาณออกมาจากนอกโลกเพื่อหยุดระเบิดนิวเคลียร์ตรงนี้ Keeping people in fear of nuclear war is also a way to control them. การทำให้คนกลัวระเบิดสงครามระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยนะคะก็คือจะเป็นการที่สามารถควบคุมคนบนโลกได้เช่นกัน I do not work with any form of negative emotion or negative imagination whatsoever. สกอตไม่ได้ทำงานกับพลังงานลบจินตนาการลบหรืออะไรต่างๆที่เป็นลบนะคะ Most people on earth are busy fearing the future, the present, and trying to make a good life for themselves and their families at the same time. คนบนโลกเนี่ยนะคะเราก็คือจะอยู่กันด้วยความกลัวต่างๆบนโลกนั่นเองขณะเดียวกันเนี่ยเรามีความกลัวอยู่แต่เราก็พยายามที่จะดูแลครอบครัวเราไปด้วยเหมือนกันมีความปรารถนาดีกับครอบครัวเราไปด้วยเหมือนกัน The correct use of the imagination that the Atma has to see into the universe and know things การใช้จินตนาการที่ดีเท่านั้นนะคะที่จะเป็นตัวช่วยแล้วก็คือว่าทำให้อัตมาของเราเนี่ยสามารถจะเห็นความเป็นจริงต่างๆได้จากความจริง is to choose to only imagine what is uplifting and beneficial to all life. โดยการเลือกใช้จินตนาการที่ดีๆเท่านั้นนะคะเพื่อเขาเรียกว่าเป็นการช่วย uplifting นะคะเพื่อประโยชน์ของทุกชีวิตบนโลก That's why I say to you that I've said from day one, I have no fear of nuclear war on this planet, none. นี่คือสกอตจะบอกเสมอตั้งแต่วันแรกๆเลยนะคะว่าสกอตไม่มีความกลัวเรื่องของสงครามระเบิดนิวเคลียร์อยู่เลยเพราะเขาเป็นคนหยุดเองนะจริงๆ Myself and those who I work with from off-world will do all we can to get you to drop that terrible misdirection and brainwashing, because it's never going to happen here. สกอตและเพื่อนต่างๆบนดาวเพื่อนต่างๆนอกโลกเนี่ยตามดาวต่างๆเนี่ยนะคะก็คือว่าจะเป็นช่วยทุกคนเนี่ยไม่ให้ถูกล้างสมองอีกต่อไปนะคะ All that fear and worry about the future keeps people from actually advancing and waking up. การที่เรามีความกลัวต่างๆอยู่เนี่ยนะคะก็คือจะเป็นตัวที่หยุดให้พวกเราไม่สามารถจะเดินต่อไปได้ก็คือหยุดที่ไม่สามารถทำให้พวกเราเนี่ยในการตื่นรู้ได้นะคะ I will now reveal to you all the greatest prayer. Why? ก็คือว่าส่งเสียงเหมือนกับเป็นเสียงสวดมนต์ให้พรนะคะเสียงยิวออกไปถามว่าเพราะอะไร The mind and emotions are not involved. เพราะว่าจิตใจแล้วก็ความรู้สึกเนี่ยนะคะจะไม่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย The Atma is capable of knowing things directly because it can connect to the entire multiverse telepathically. เพราะแอดมาเนี่ยนะคะก็คือว่ามีความสามารถที่จะเชื่อมต่อพลังงานต่างๆจากอวกาศจากนอกโลกได้เองเลย Okay, enough said. นะคะ That's all preparation. If you would take several deep breaths, get relaxed, sit back in your chair, and when you breathe out, let go of all fear of the present or the future, just for this time. ให้พวกเรานั่งให้แบบในท่าสบายๆนะคะหายใจเข้าออกประมาณ 2-3 ครั้งและทุกครั้งที่เราหายใจออกนะคะขอให้เราหายใจเอาความกลัวความวิตกกังวลต่างๆออกไปด้วยนะพร้อมๆกัน As an Atma, you actually can
control, or master negativity in any form. แอตมาเนี่ยสามารถที่จะควบคุมนะคะพลังงานลบต่างๆไม่ว่าจะออกมาในโลกแบบไหนแอตมาควบคุมได้หมดนะคะ But we cannot do this if you doubt or fear that you can. แต่เราจะทำไม่ได้เลยถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความคิดความกังวลสงสัยและความกลัวเกิดขึ้นมา Imagine someone you love and respect and you're grateful they are in your life. ให้จินตนาการถึงคนสิ่งของหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่รู้สึกขอบคุณที่เราได้รักได้มีในชีวิต It can be a person, place, or thing, but it must be genuine. จะเป็นคนสิ่งของอะไรก็ได้นะคะแต่ขอรู้สึกว่าเรามีความรู้สึกตรงนั้นขอบคุณรักจริงๆ It just means that wherever you think of or imagine brings a smile to your face, makes you feel warm inside. คือเวลานึกถึงสิ่งนี้เราสามารถจะจินตนาการถึงและทำให้เรายิ้มรู้สึกหัวใจเราอบอุ่นได้นะคะ I will send out something, and you should repeat this to yourself in the best way that Perry can interpret it in Thai for you. ก็คือว่าสกอตก็คือจะพูดออกมาเนี่ยนะคะแล้วแพรรี่จะเป็นคนที่ช่วยแปลเอาตามที่แพรรี่สามารถจะแปลได้นะคะ The words are very carefully put together to be only uplifting and to open a door. ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเสียงนี้นะคะถูกส่งออกไปอย่างถูกต้องเนี่ยนะคะก็จะเป็นตัวช่วยเป็นการตัวเชื่อมแล้วก็เปิดเข้าสู่ประตูนะคะประตูมิติ It opens the door from the center of your being, the white core of the Atma. นั่นคือการเปิดประตูนะคะซึ่งเขาเรียกว่าเป็นประตูมิติที่เชื่อมต่อจากใจกลางของแอตมาของเรานั่นเองนะคะ That core of your being is the same energy as that of the source or prime creator itself. ซึ่งการกลางของแอตมาเนี่ยนะคะก็คือเป็นพลังงานเดียวกันกับพลังงานของพระผู้สร้างที่อยู่เหนือความว่างขึ้นไป The real source never requested that any of us worship it. พระผู้สร้างที่พระผู้สร้างจริงๆแล้วไม่เคยต้องการให้ใครมากราบไหว้บูชานะคะ It is not a being sitting on a throne somewhere up in heaven. แล้วก็คือไม่เคยบอกว่ามันสอนให้ทุกคนรู้ว่ามันมีนรกสวรรค์นะคะ It is a presence of all Atmas in all the multiverse collectively operating at a center. ก็คือว่าแอตมาต่างๆเนี่ยนะคะก็คือจะมีพระผู้สร้างใช่ไหมคะแล้วมีแอตมาต่างๆเนี่ยอยู่รอบๆของพระผู้สร้างเนี่ยก็คือทุกคนร่วมด้วยช่วยกันในสร้างสรรค์กันทั้งหมดตลอดเวลา The source has a consciousness greater than the sum of its parts, greater than all the Atmas put together. ซอสเนี่ยนะคะพระผู้สร้างเนี่ยก็คือว่ามีเขาเรียกว่า consciousness หรือมีจิตสำนึกเนี่ยเขาเรียกว่ามีจิตเนี่ยที่มันสูงล้ำมากๆมากกว่าทุกแอตมารวมกันเลย We are only asked to respect that source and each other in all the grand multidimensional creation. แต่ว่าพวกเราเนี่ยนะคะ as a being เนี่ย as Atma นะคะขอให้เคารพพวกเรากันเองเนี่ยนะคะในทุก being เลยแล้วก็ในทุก dimension ในทุกมิติด้วย What people call divine love on earth without understanding it simply means respecting all life. เราคนบนโลกจะเรียกกันว่าพลังงานของพระเจ้าพลังงานของศักดิ์สิทธิ์นะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วนั่นน่ะก็คือว่าการรักทุกชีวิตการเคารพในทุกชีวิตอย่างเท่าเทียมกัน To respect all life and become free beings and co-creators with the source is our destiny. การเคารพในทุกชีวิตเนี่ยนะคะก็คือว่าเป็นการทำงานร่วมกับซอสในการสร้างสรรค์ในสรรพสิ่งต่างๆนั่นเอง It's a very grand destiny. เป็นชะตาชีวิตที่ยิ่งใหญ่มาก But that's really what we are. We're meant to be consciously aware, co-creators with the source itself. แต่นั่นคือเป็นตัวตนที่แท้จริงของพวกเราทุกคนนะคะที่ช่วยเพื่อที่จะช่วยในการสร้างสรรค์กับซอสนั่นเอง To do this, we have to know what all the life is that exists in the grand multidimensional creation. การจะทำแบบนี้เนี่ยนะคะพวกเราก็ต้องรู้ด้วยว่ามีชีวิตที่มีเขาเรียกอะไรมีชีวิตที่อยู่ทุกที่ในทุก dimension นะคะ You can't get that kind of awareness or training on planet Earth yet. ซึ่งในความรู้ต่างๆเหล่านี้เราไม่สามารถจะหาได้บนดาวโลกของเราณเวลานี้ But you can get it when you're out of your bodies every night until it comes time to transform this world.
แต่พวกเราสามารถจะเข้าใจได้เมื่อเราออกจากร่างกายเราในเวลาที่เราหลับในตอนกลางคืนหรือไม่ก็ถึงเวลาที่โลกนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงสมบูรณ์แบบแล้ว It also means that you will be asked to be co-creators in assisting that to happen. นั่นหมายความว่าพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะก็คือจะถูกขอให้ช่วยในการสร้างสรรค์ในการครั้งนี้เพื่อให้มันเกิดขึ้น The best way to assist this into creation is to understand it and to work with it. สิ่งที่พวกเราจะช่วยในการสร้างสรรค์ได้ดีที่สุดนะคะก็คือการเข้าใจและการทำงานร่วมกับมัน The best way to gain that awareness is through the first sound behind all life, the hue. สิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือว่าการทำงานการได้ประโยชน์จากการเข้าใจในเสียงของฮิว There is a new ray or a new light or a new awareness in the omnipresent hue sound. แล้วก็มีแสงใหม่นะคะมีแสงใหม่เกิดขึ้นในเสียงฮิวนี้ด้วยเช่นกัน When you go into the hue through this work, you will find that that new consciousness in that omnipresent force only motivates you to create that which will be of uplifting benefit to all life. เมื่อเราเข้าไปสู่เสียงฮิวนี้นะคะแล้วก็แสงเรย์ตรงนี้แล้วเราก็จะรู้ว่าเสียงและแสงพลังงานเหล่านี้นะคะเป็นเสียงและแสงเป็นพลังงานที่อยู่ทุกที่ในทุกจักรวาลเป็นพลังงานที่ช่วยในการสร้างสรรค์เป็นพลังงานที่ช่วยทุกสรรพสิ่งในทั้งหมดนะ I'm going to send out the hue now on different higher levels. สก็จะส่งเสียงฮิวออกไปนะคะโดยใช้โทนเสียงที่ต่างกัน And this will help your body go to sleep comfortably protected while you remain aware of my voice while you go on this journey with me. ซึ่งเสียงนี้ก็คือว่าจะทำให้พวกเราเข้าสู่แทรนซ์นะคะก็คือเข้าสู่ในภาวะกึ่งหลับนะคะแล้วก็จะได้รับการปกป้องพวกเราด้วยเช่นกันขณะเดียวกันเราก็จะมีประสบการณ์โดยที่เรายังมีสติอยู่ Remember, all you're doing is putting it to sleep like you do every night anyway. ก็คือมันเหมือนกับว่าที่เราทำให้ตัวเองหลับตอนกลางคืนทุกคืนนั่นเอง The hues I do are done with me by Torellian, Ambassador Torellian, and other beings from other worlds. And they know you're all in the hotel. They're in ships. They're out beyond this world in different dimensions. They're quite aware of what we're doing. สิ่งที่สกอตทำเสียงฮิวที่สกอตส่งออกไปนะคะเป็นเสียงฮิวที่มาจากเทอร์เรียนแล้วก็บีอิงต่างๆนะคะที่พวกเขาก็คือตอนนี้ก็คือมียานอยู่ด้วยนะคะแล้วก็พวกเขาก็รู้กันดีว่าตอนนี้มีพวกเรากำลังทำอะไรกันอยู่ในโรงแรมแห่งนี้ They know we have to be awakened to co-create a way out of our own trap. พวกเขารู้ดีว่าพวกเราจะต้องตื่นขึ้นมานะคะแล้วก็ช่วยในการสร้างสรรค์เพื่อให้หลุดจากกับดักที่พวกเราติดกันอยู่ We are like gods clothed in rags. They are like what? Gods clothed in rags. Wearing rags. Sorry? Each Atma is like a part of the source, but its unconscious state on earth is like it's a pauper wearing rags, walking around in the streets. โอเคก็คือว่าจริงๆก็คือแอดมาของเราเนี่ยนะคะเราก็คือมาจากซอสกันทุกคนแต่ด้วยความที่เราติดอยู่ในกับดักทำให้เราต่างคนต่างเดินเหมือนไม่รู้จักกัน In truth, we are in creation to become conscious co-creators with the source from where we all came. ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะเราทุกคนเนี่ยก็คือเกิดมาเพื่อช่วยในการสร้างสรรค์นะคะกับซอสซึ่งเป็นที่ที่พวกเราทุกคนจากมานั่นเอง When I send out these hues, they'll help all your bodies, the lives you're living on other dimensions that you're running right now as a single Atma, go into the sleep state at the same time. ในขณะที่สกอตส่งเสียงฮิวออกไปนะคะตัวตนของเราที่อยู่ที่ในมิติอื่นๆเนี่ยนะคะก็คือจะเข้าสู่ภาวะหลับไปพร้อมกับพวกเราด้วยเช่นกัน For example, in the astral plane, the next major division above the physical worlds, you have a body and a life you're running there. ตัวอย่างเช่น astral plane นะคะซึ่งเป็นเพลนที่อยู่ถัดจาก physical plane ของเราซึ่งพวกเราก็มีร่างกายอยู่ในเพลนนั้นด้วยเช่นกัน Whether you're aware of it or not, it's true. พวกเขาก็จะเริ่มรับรู้ถึงตัวตนของเราด้วยเช่นกัน Understand this, all emotion comes from that life you're living there, and it's transmitted here.
ขอให้เข้าใจว่าอารมณ์ความรู้สึกต่างๆของเรามาจากเพลนที่เราเรียกว่า astral plane นะคะมีการส่งความรู้สึกอารมณ์ต่างๆมายังโลกนี้มาสู่ตัวของเรา You have a body living a life in the causal plane, another in the mental plane, 4 planes up from here, and one in the etheric. แล้วพวกเราก็มีตัวตนอื่นนะคะอยู่ที่ causal plane mental plane แล้วก็ etheric plane ก็คืออีก4 plane ที่อยู่เหนือเราขึ้นไป Scientists today in quantum physics know there are at least 11 higher dimensions, but they don't know how to reach them. ตอนนี้ควอนตัมฟิสิกส์บนโลกของเรานะคะเขารู้แล้วว่ามีอีก11มิติที่อยู่สูงขึ้นไปแต่ยังไม่รู้ว่าพวกเขาจะไปยังมิติต่างๆนั้นได้ยังไง So when we get all of our bodies, whether you're aware of them or not, to sleep, then you, the whole round being, can go with me on this journey. No negative nature will be brought with you. ก็คือเวลาที่เราออกเดินทางครั้งนี้นะคะตัวตนต่างๆของเราที่อยู่ในมิติต่างๆก็คือจะเข้าสู่ภาวะหลับแล้วก็เดินทางไปกับพวกเราด้วยเช่นกัน All subconscious terror and fear of the future and present will be turned off so that you can go on this journey and gain some benefit. subconscious ต่างๆความกลัวความกังวลต่างๆที่พวกเรามีอยู่นะคะก็จะถูกปิดสัญญาณปิดปุ่มนั้นไปด้วยเช่นกันเพื่อพวกเราจะออกเจอร์นี่ครั้งนี้ได้อย่างไม่ต้องวิตกกังวล I'll begin those tones now. ก็จะเริ่มส่งเสียงแล้วนะคะ You. What that's doing is connecting us to all the forms we're running in all the planes simultaneously. Scott, can you talk louder, please? What that's doing is connecting all the forms you're running in all the bodies simultaneously. สิ่งที่กำลังทำกันอยู่นะ
นะคะก็คือว่าเป็นการเชื่อมต่อตัวตนของเราในทุกๆเดทไปพร้อมๆกัน When you're in school as a child, it's easy to imagine or daydream. ตอนที่เราเป็นเด็กเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราสามารถที่จินตนาการเราเรียกว่าฝันกลางวันได้ง่าย For example, ๆตัวอย่างเช่น you're sitting in a classroom and you're bored by whatever the teacher is teaching. คุณกำลังนั่งเรียนหนังสืออยู่ในห้องแต่คุณรู้สึกเบื่อในสิ่งที่ครูกำลังสอน So your eyes physically see the classroom and the teacher, ตาของเราเนี่ยก็คือมองเห็นครูและมองเห็นห้องเรียนที่เรากำลังนั่งอยู่ but in your closed, with your imagination, even with your eyes open, you're imagining being at the beach or somewhere fun. แต่แม้แต่ขณะที่ตาเราลืมอยู่เนี่ยนะคะเราเริ่มจินตนาการถึงชายทะเลหรือว่าสิ่งที่เรากำลังมีความสนุกมีความสุขอยู่ This is the creative imagination. นี่คือการสร้างสรรค์ของนี่คือการใช้จินตนาการ Understand this. It is not coming from the brain. ความเข้าใจตรงนี้ก็คือว่าสิ่งที่เราจินตนาการนั้นไม่ได้มาจากสมองของเรา When you see the blackboard through the eyes, that light is registering in your brain and you see it. การที่เราเห็นสิ่งต่างๆก็คือว่าเราไม่ได้เห็นจากตาของเรานะคะ But when you imagine something else while you're looking around, even out in through the windows at the parking lot, that's something else altogether. ถึงแม้ว่าเราจะลืมตาแล้วเรามองออกไปนอกหน้าต่างแต่เราจินตนาการเห็นเป็นสิ่งอื่นแล้วก็เห็นสิ่งอื่นได้เหมือนกัน Imagine yourself being above your body, up by the top of the ceiling of the hotel room, and you are a beautiful sphere. ตอนนี้ให้จินตนาการนะคะว่าเรากำลังลอยอยู่เหนือหลังคาโรงแรมที่เราอยู่ณเวลานี้ It's easy. มันง่ายใช่ไหมคะ You just imagine it. แค่ใช้จินตนาการ What is seeing that is not your brain or your eyes. They're closed, or they should be closed. No light's coming into your brain. So what are you seeing it with? สิ่งที่เรากำลังเห็นเนี่ยนะคะนั่นคือไม่ได้เห็นจากสมองหรือตาของเราเพราะว่าตาของเราปิดสมองของเราก็ไม่ได้มองเห็นอะไรแล้วก็มันอยู่ในความมืดแต่เราสามารถจะเห็นเป็นสิ่งต่างๆได้ Understand that the brain has no mechanism in it like a motion picture camera and a screen on which you can see movies. ขอให้เข้าใจว่าสมองของเราเนี่ยนะคะไม่ได้มีความสามารถในการมองเห็นนะแต่ว่าเป็นจอภาพที่สะท้อนภาพให้เราเห็น There's nothing in the human brain that can do that. สมองไม่สามารถจะจินตนาการเห็นอะไรต่างๆได้ It's not designed to do that. ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ทำสิ่งนี้ You, the Atma, the real you, is designed to do that. ตัวตนก็คืออัตมาตัวตนที่แท้จริงของเราเองนี่แหละเป็นตัวตนที่สามารถทำเรื่องเราสามารถทำสิ่งนี้ได้ If you listen, you can hear a high tone or a white noise or the sound of a crashing ocean or high electrical sound humming through the universe. That is the hue that supports everything. ถ้าเกิดว่าเราจะได้ยินถ้าเกิดเราจะจินตนาการได้ยินเสียงนะคะเราจะได้ยินเป็นเสียงของเสียงคลื่นกระทบฟังหรือเป็นเสียงของคลื่นไฟฟ้านั่นคือเป็นเสียงของฮิวที่เป็นตัวสร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้นะคะ I'm going to hue again, and then we're going to be above the planet. สก็จะส่งเสียงฮิวอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะลอยอยู่เหนือโลกของเรา Hue. All you're doing is imagining as a sphere of energy among all the rest of us together in a circle, floating in space outside of Earth's atmosphere, looking down on the polar ice caps. สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้นะคะก็คือว่าให้จินตนาการเห็นพวกเราเนี่ยนะคะลอยอยู่ด้วยกันเป็นวงกลมลอยอยู่เหนือชั้นบรรยากาศลอยอยู่เหนือขั้วโลกของเรา In the Atma form, you don't feel heat or cold. ด้วยฟอร์มลักษณะของแอตมาจะไม่มีความรู้สึกหนาวหรือร้อนใด You don't need to breathe air. ๆแล้วก็ไม่ต้องการที่จะหายใจใดๆด้วย The radiation from the sun will not harm you. รังสีต่างๆไม่สามารถจะทำอันตรายเราได้
And you're going to see someone in the center, and you're going to see me standing next to him. What I mean by this is you're going to see two Atmas hovering in the center of this circle. ถ้าคุณจะเห็นก็คือคุณจะเห็นมีแอตมาสองแอตมานะคะลอยอยู่ตรงกลางนะคะ Now, Ambassador Torelli is a dear friend of mine from the Seres human race. ก็คือหนึ่งก็คือเป็นแอตมาของเซเรสเป็นแอตมาของทูตทอร์เรียนนะคะซึ่งเป็นเพื่อนที่ดีเพื่อนสนิทของสกอต You can see out of the energy, when you look around, you can see that what you thought was a black void between the earth and the moon and the stars is a white golden light filling space everywhere. ให้เรามองไปดูรอบๆนะคะแสงที่เราเห็นที่เราคิดว่าเป็นแสงเป็นความมืดทั้งหมดนะคะจริงๆแล้วเป็นแสงสีขาวประกายทองทั้งนั้นเลย The Atma can see this. แอตมาสามารถมองเห็นสิ่งนี้ได้ Human eyes on earth cannot. ตาของคนบนโลกเห็นไม่ได้ They don't see into a high enough frequency. เพราะว่าตาไม่สามารถจะเห็นความถี่ที่สูงกว่าได้ The Atma can see all frequencies. แอตมาสามารถมองเห็นได้ทุกในความถี่ This is you, นี่คือพวกเราทุกคน all of you. ทุกคนเลย You can see out of this white golden light a body beginning to take shape standing in front of the sphere, which is Torellian. ตอนนี้เราจะสังเกตเห็นนะคะว่ามีรูปร่างที่เริ่มฟอร์มตัวออกมาจากวงกลมนั้นก็คือทอร์เรียนนั่นเอง This is so you can recognize who he is and what he looks like. เพื่อพวกเราจำได้ว่าเขาเป็นใครและลักษณะเป็นยังไง He has long, slightly curly blonde hair. มีผมหยิกนะคะเป็นผมหยิกสีบลอนด์ผมยาว Big, luminous blue eyes, bigger than a human on earth. ตาสีน้ำเงินดวงโตใหญ่กว่าตาของชาวโลก Slightly pointed ears and a Greek-like gown. แล้วก็มีหูแหลมหน่อยนะคะแล้วก็เป็นใส่ชุดกาวยาว And he's holding two thumbs out, just like this. แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา2 นิ้วนะคะนิ้วโป้งยกนิ้วโป้งขึ้นมาทั้ง2 นิ้ว This is what his body looked like over 1 billion years ago. นี่คือลักษณะของทอร์เรียนที่มีอายุยืนแบบนี้มาเป็นพันล้านปีแล้ว They were humans like us, but they had 8-stranded DNA, not 2. ลักษณะก็คือเหมือนกับพวกเราคล้ายๆพวกเรานะคะแต่ว่า DNA ของเขาเนี่ยมีมากกว่าเราไม่ใช่2นะคะ They did what's called immortalize their physical bodies long ago in galactic history. สิ่งที่ทอร์เรียนทำนะคะก็เหมือนที่การที่รู้ได้คำอะไรเหมือนกับเก็บร่างไว้เป็นสตาร์ทเอาไว้นะคะร่างกายนี้ให้ดำรงอยู่แบบนี้ Doesn't mean they made them live at 36 years old forever. No. ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะเก็บจะมีร่างกายแบบนี้อยู่ตอนอายุไว้ที่36 ปีนะคะอยู่ที่อายุ36 ปี Much more advanced than that. แต่ว่าเป็นวิวัฒน์ที่วิวัฒน์ก้าวหน้าก้าวล้ำกว่านี้มาก They simply dematerialized the DNA of their bodies and stored them in one of the teardrops in their Atma. ๆสิ่งที่ทำนะคะก็คือว่าเหมือนกับเก็บ DNA เอาไว้อยู่ในหยดน้ำเก็บไว้ในแอตมาของพวกเขาเอง The entire Seres race did this. เผ่าพันธุ์คือทุกเซเรทุกคนทำแบบนี้ So they show you a body that's physical looking and human so you can recognize him, but that's what it used to look like. ก็คือว่าเขาออกมาปรากฏตัวให้เห็นเป็นลักษณะของคนนะคะว่าเวลาออกมาลักษณะแบบคนเนี่ยเขาเป็นแบบนี้เพื่อให้เราจดจำได้นั่นเอง You can see my physical body standing next to the Atma I am beside him, much shorter, with looks to be about 36 years old. แล้วเราก็จะเห็นนะคะว่าสกอตเนี่ยยืนข้างๆกับทอร์เรียนนะคะซึ่งจะเห็นว่าตัวเล็กกว่าทอร์เรียนเยอะเลยลักษณะอายุก็คือดูแล้วประมาณอายุสัก36 ปี And this is so you can recognize me, that I'm there on this journey with you. ก็คือว่าจะจำสกอตได้เหมือนกันว่าสกอตเองก็ออกเดินทางในทริปนี้กับพวกเราด้วย And you're going to know something really quite interesting. แล้วพวกเราก็จะได้รู้อะไรที่น่าสนใจ All of you are a sphere hovering in a big circle around Torellian and myself, and you begin to see a body take shape just in front of you that looks to be about 36 years old, vital and perfectly healthy. แล้วพวกเราทุกคนก็จะเห็นตัวเองก็คือเป็นสเฟียร์เป็นกลมๆนะคะแล้วเริ่มที่จะปรากฏร่างของตัวเองขึ้นมาออกจากสเฟียร์นั้นจากกลมๆตรงนี้แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะมีลักษณะอายุเหมือนอายุประมาณ36 ปีก็คือเป็น
This is made of pure energy of the Atma. It doesn't need to breathe. นี่คือเป็นการสร้างจากพลังงานที่บริสุทธิ์จากอัตมานะคะไม่จำเป็นต้องมีการหายใจ It is the way Atmas show themselves to each other. นี่คือเป็นสิ่งที่อัตมาแสดงให้แต่ละอัตมาเห็นนะคะในการปรากฏตัว When you look down on the earth, you can see the polar ice caps and the oceans and land masses. เมื่อเรามองลงมาอย่างโลกเนี่ยนะคะที่มีภูเขาที่มีน้ำแข็งปกคลุมอยู่นะคะ You can see the moon with all the meteor craters on it with no atmosphere. เราจะมองแล้วเราก็จะมองเห็นไปยังดวงจันทร์นะคะซึ่งไม่มีการหมุนรอบตัวเองเป็นดอกสีดำๆที่เราเห็น You can't see any cars or planes or walls between countries, just land and ocean and polar ice caps from up here. สิ่งที่เรามองเห็นไปยังโลกของเราเนี่ยนะคะเราจะไม่มองเห็นรถยนต์หรือเครื่องบินอะไรทั้งสิ้นเราเห็นแต่เพียงเป็นพื้นแผ่นดินนะคะที่เชื่อมต่อกัน When you look at everything around you, you can see the billions of stars that make up the Milky Way galaxy very clearly, gleaming, and behind them, this white golden light everywhere. ให้เรามองลงไปรอบๆตัวเรานะคะเราจะเห็นดวงดาวเป็นพันล้านดวงเลยที่อยู่รอบๆตัวเราแล้วที่อยู่รอบๆดวงดาวดีๆนะคะก็จะเห็นเป็นแสงสีขาวประกายทองอยู่ทั่วไปทุกที่ That energy is not nuclear or atomic in nature. No electrons, no atoms. พลังงานที่เห็นนั้นไม่ใช่เป็นพลังงานนิวเคลียร์นะคะไม่ใช่พลังงานที่มีเป็นโปรตอนอิเล็กตรอนอยู่ในนั้นเลย It's what some quantum physicists and other scientists call zero-point energy or toroidal energy, the energy of the universe. ซึ่งเป็นพลังงานที่ควอนตัมฟิสิกส์หรือนักฟิสิกส์บนโลกเราเนี่ยนะคะเรียกว่าเป็น zero point energy นะคะ It is a conscious energy field that runs from the physical universe all the way up past the void, way up into the upper worlds. นี่คือเป็นพลังงานที่เราเรียกว่าเป็น conscious energy ที่ใช้ในการรัน physical plane นะคะแต่เป็นพลังงานที่ส่งมาจากที่สูงขึ้นไป It's because advanced scientists and beings from other worlds know about this energy that is not matter or nuclear or atomic, that they can travel across the stars vastly beyond the speed of light. ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ที่โลกอื่นนอกโลกอื่นนะคะหรือที่อื่นต่างๆเนี่ยรู้ถึงพลังงานต่างๆเหล่านี้ดีนะคะแล้วก็รู้ว่าพลังงานต่างๆเหล่านี้คือทำให้พวกเขาสามารถที่จะเดินทางไปไหนมาไหนหากันและกันได้ No race can ever travel among the stars unless they understand there is a living energy running through the multiverse. จะไม่มีเผ่าพันธุ์ไหนที่สามารถจะเดินทางไปในอวกาศได้จนกว่าจะเข้าใจถึงพลังงานนี้ที่มีอยู่ในจักรวาล As Atmas, we live and move and have our being in this same energy. ด้วยความที่เป็นอัตมาเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนได้นะคะเป็นพลังงานที่จะไปไหนทำอะไรก็ได้ The same energy exists on the astral, causal, mental, etheric, the void, and the planes above there. แล้วก็เป็นพลังงานที่มีเหมือนกันทุกพลังงานนะคะในอัตมาก็คือไม่ว่าจะเป็น astral, causal, mental หรือว่า etheric plane นะคะ At different higher rates of vibration, but it's the same one energy. แต่ว่าเป็นพลังงานที่มีความถี่ต่างกันในแต่ละโลกในแต่ละชั้นนะคะแต่เป็นพลังงานเดียวกันที่มาจากอัตมานะคะ The earth you see below, and the moon, and all the stars in space are vibrating at one molecular time rate in the physical universe. ให้เรามองกลับมาที่ดวงจันทร์ของเรานะคะและดวงดาวต่างๆเนี่ยดวงจันทร์ดวงดาวต่างๆที่เราเห็นเนี่ยต่างก็เขาเรียกว่าลอยตัวหรือว่ามีพลังด้วยความถี่ที่คลื่นเดียวกันนะคะ There are other Earths and moons at higher frequencies called parallel dimensions that vibrate at a different molecular time rate. แต่ว่ามีโลกแล้วก็ดาวอื่นนะคะที่ไวเบรตที่สั่นสะเทือนด้วยความถี่ที่ต่างกันนะคะเราจะเรียกว่าเป็นดาวหรือว่าโลกคู่ขนาน Now I'm going to point to the Earth. You're going to see that body point to the Earth, and you're going to see it change. And suddenly it's the same world, but there's no polar ice caps. One big continent stretching from the left to right hemisphere. ก็จะชี้ไปที่โลกของเรานะคะแล้วจู่ๆโลกของเราเนี่ยก็คือว่าเปลี่ยนไปเป็นอีกโลกคู่ข
ซึ่งไม่มีน้ำแข็งปกคลุมโลกนะคะเป็นโลกที่มีแผ่นดินขยายกว้างไปเป็นทวีปเดียว When you look to see what the moon is doing, it's not the same moon. It's in the same place, but it has oxygen and atmosphere. ทีนี้เราให้มองไปที่ดวงจันทร์ของโลกคู่ขนานนี้นะคะปรากฏว่าไม่ใช่เป็นดวงจันทร์ดวงเดิมนะไม่ใช่เป็นดวงจันทร์ดวงเดียวกันแต่เป็นอีกดวงจันทร์หนึ่งที่มีชั้นบรรยากาศนะคะก็คือว่ามีออกซิเจนมีอากาศอยู่ในนั้น There's little rivers and mountains and streams and lakes and small oceans. มีทะเลมีภูเขามีแม่น้ำมีทุกอย่างอยู่บนนั้นนะคะ 5 domed cities on the front side. แล้วก็มีเหมือนเป็นเมืองโดมซิตี้อยู่5โดมนะคะอยู่ด้านหน้าของดวงจันทร์ Unlike the moon you're familiar with, this moon turns on its axis like a planet as it revolves around the Earth. ซึ่งต่างกับดวงจันทร์ที่เรารู้จักกันบนโลกของเรานะคะซึ่งดวงจันทร์ดวงนี้ที่เราเห็นที่ดาวโลกคู่ขนานนี้เขาเรียกว่าอะไรขั้วแม่เหล็กเขามีการเปิดทำให้เขาหมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบโลกเขาได้ And as it's turning, you can begin to see the backside come into the light. There are 2 large dome cities in the mountainous area there. ตอนนี้เพราะว่าเราเห็นว่าดวงจันทร์นี้มีการหมุนได้ใช่ไหมคะเราก็จะเห็นด้านหลังของดวงจันทร์มีโดมอันใหญ่2 อันอยู่ที่ด้านหลังของดวงจันทร์นั้น These are very large domes, and there are 3 4-sided golden pyramids with quartz caps or crowns inside each one. แล้วเราก็จะเห็นที่ในโดมนั้นนะคะโดมอันใหญ่2 อันนั้นเราก็จะเห็นพีระมิดที่มีฐาน4ฐานนะคะแล้วก็ด้านบนของด้านท็อปของพีระมิดนั่นก็คือเป็นควอร์ตนะคะในโดมแต่ละอันก็คือจะมีพีระมิด3 อันอยู่ในนั้น Look to the earth and look at that continent stretching from the left to the right hemisphere. มองกลับไปที่โลกคู่ขนานนั้นนะคะเราจะเห็นพื้นแผ่นดินนั้นขยายไปทางเท่าไหร่เรียกอะไรเส้นกลางโลกนะคะทางด้านซ้ายและด้านขวา It's a sphere, it's Earth. The continent goes up towards the North Pole, about a third of the way below it, and then goes down to the eastern side or western side. ก็เราจะเห็นนะคะว่าแผ่นดินขยับขึ้นไปเศษ3/4ไปทางด้านขั้วโลกนะคะแล้วก็มีพื้นแผ่นดินขยายไปทางด้านทางตะวันออกและตะวันตก And the same, it goes from the left hemisphere down near the South Pole, about a third of the way above it, and it goes back to the western side. แล้วเราก็จะเห็นแผ่นดินนะคะจากตะวันออกก็คือลงไปยังที่ไปทางขั้วโลกใต้ก็ไปถึงเศษ3/4นะคะของโลกลองจินตนาการตามดูแล้วก็แผ่นดินก็คือขยายไปทางตะวันตกด้วยเช่นกัน You can see right through the planet because you are Atma. เราสามารถจะมองเห็นโลกนี้ได้เลยเพราะเราคืออัตมา You can see another continent centered over the equator, about 2/3 is size of the one in front. เราจะเห็นอีกทวีปหนึ่งนะคะที่มีขนาดประมาณ2/3ของทวีปนั้นนะคะอยู่ด้านหน้า The continent, you're going to see glowing golden letters appear across that big continent. It says Lemuria, and below it, MU. ก็สิ่งที่เราเห็นทวีปตรงไหนก็คือทวีปเลมูเรียนั่นเอง And then they dissolve and vanish. This is Lemuria in a higher parallel dimension of the physical universe, an Earth that never flipped its poles. ที่เราเห็นนี้ก็คือเป็นเป็นโลกเลมูเรียนะคะที่อยู่ในโลกคู่ขนานซึ่งที่แห่งนี้ไม่เคยมีขั้วแม่เหล็กโลกสลับนะคะ Down at the bottom point above the southern pole, here's the world down here, you'll see a crescent-shaped, half-moon-shaped, glowing green beach. เรามองไปทางฝั่งใต้เนี่ยนะคะไปทางด้านใต้ของโลกเนี่ยทางขั้วโลกใต้เนี่ยนะคะเราจะเห็นเป็นเหมือนกับแผ่นดินยื่นออกไปเหมือนกับเป็นรูปของพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวรูปโค้งนะคะเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว You can even see it glowing from space. เราสามารถจะเห็นถึงความแวววาวได้เลยจากในอวกาศ The reason we go here to this higher parallel dimension in the physical universe is to get outside the negative atmosphere of Earth and to look at a world that has no negative atmosphere. เหตุผลที่เรามาอย่างโลกคู่ขนานที่มีความถี่ที่สูงกว่านี้นะคะก็คือว่าเพื่อให้เราออกมาจากโลกที่มีพลังงานลบอยู่นั่นเอง That means the beings, the few that live there, do not have or use negative emotion or imagination.
นั่นหมายความว่า beings นะคะที่อยู่บนที่โลกนั้นน่ะจะไม่มีการใช้พลังงานลบหรือการใช้จินตนาการที่ไม่ดีเลย People like Turellian เช่นเดียวกับทอร์เรียน and myself และสกอต and master teachers out in the universe congregate there in order to help plan and put in place a transformation for the world you live on. ดังที่เช่นทอร์เรียนสกอตแล้วก็มาสเตอร์แล้วก็บีอิงต่างๆเนี่ยนะคะที่เขามาช่วยกันในการที่จะเปลี่ยนแปลงโลกครั้งนี้ When you look down at that lovely green beach, it calls to you. เมื่อเรามองไปยังชายหาดสีเขียวนะคะเราจะรู้สึกเลยว่าชายหาดสีเขียวนั้นกำลังเรียกพวกเราอยู่ Turellian and myself, there's a master teacher here that's just come in, standing beside the left side of Turellian, has a short cropped black beard, short curly hair, swarthy brown skin, a maroon robe and sandals. ก็ในขณะที่พวกเรากำลังยืนอยู่นี้นะคะจู่ๆก็มีมาสเตอร์คนหนึ่งนะคะมายืนทางฝั่งซ้ายของทอร์เรียนนะคะอันนี้พาที่ฟังไม่ทันนะคะแต่งตัวไงแต่ก็คือผมอยากผมสีดำนะคะน่าจะเป็น He's carrying in his right hand a 6-foot tall quartz crystal staff. ทางด้านright hand right ทางด้านขวามือนะคะขวามือก็คือถือเป็นเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆเป็นคริสตัลนะคะเป็นยาวๆเป็นแท่งคริสตัลนะคะ It has what's called an ankh symbol, a long oval hole with a cross from ancient Egypt on top of it. ซึ่งด้านบนของอาวุธไม่ใช่อาวุธนะคะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นคริสตัลเนี่ยเราจะเห็นเหมือนกับสมัยของอียิปต์นะคะก็คือเหมือนกับเห็นเป็นวงกลมแล้วก็มีซ้ายขวานึกออกไหมคะก็เรียกกันเป็นอังนะคะ The staff is glowing with a pale golden light. He carries this everywhere. ก็คือว่าสีนะคะก็คือเป็นสีเหมือนสีพระจันทร์อ่อนๆสีนวลนะคะซึ่งมาสเตอร์นี้ถือไปด้วยทุกที่ It is a teaching device. เป็นเขาเรียกอะไรเป็น device ที่ใช้ในการสอน To the right of Opellum, or excuse me, to the right of Ambassador Turellian is a master teacher named Opellum. ทางด้านขวามือของทอร์เรียนนะคะก็คือเป็นมาสเตอร์โอเพลัม The one with the short curly black beard is Ramu. คนเมื่อกี้มาสเตอร์เมื่อกี้นะคะก็คือว่าผมสั้นสีดำหยิกนะคะคือมาสเตอร์รามู Opellum has pale green skin, pale blue skin. โอ Sorry. เพลัมมีผิวสีฟ้าอ่อนๆนะคะ Like ivory or like moonstone. เหมือนสีของพระจันทร์อะไรประมาณนี้ And he has long, shiny black hair. แล้วก็มีผมยาวเป็นประกายสีดำ He's about 6 feet tall and beautiful emerald green eyes. สูงประมาณ6 ฟุตแล้วก็มีดวงตาสวยสีเขียว He's holding up his hands. ยกมือขึ้น You can see the spherical Atma that he really is hovering behind this form he's showing you. ก็คือว่าเราจะเห็นว่าเป็นแอตมานะคะที่ลอยอยู่เหนือโอเพลัมนะคะซึ่งเขาแสดงให้เราเห็น You can see little webs, just very little ones between his fingers. ที่มือของเขาจะเห็นเหมือนกับเป็นเว็บมันเป็น He lifts his neck and you can see 3 little slits here and here. Oh, you wouldn't even notice it unless he lifted his neck. ก็คือที่มือเนี่ยนะคะจะเห็นเป็นเว็บเหมือนกับเห็นเป็นเราเห็นสัตว์พวกปลาพวกอะไรเนี่ยนะคะที่ใช้ในการว่ายน้ำแล้วที่บริเวณที่คอใต้คางก็จะเห็นเหมือนอะไรคล้ายๆครีบ3 ครีบอันเล็กๆนะคะ He comes from the Oceanian race, very evolved, very highly technologically evolved, very spiritually evolved. มาจากพันธุ์ที่เราเรียกว่าโอเชียนานะคะซึ่งเป็นพันธุ์ที่วิวัฒนาการมากๆเลยอยู่ที่ใต้มหาสมุทร They can breathe underwater or on land. They are from a world on the other side of the galaxy. สามารถที่จะหายใจได้ทั้งในน้ำแล้วก็บนบกนะคะมาจากอีกฝั่งหนึ่งของกาแล็กซี These are beings I respect and who I co-create with, co-work with. ก็คือเป็น being ที่สกอตให้ความเคารพนะคะและเป็น being ที่สกอตก็คือทำงานด้วย The genetic history of human and humanoid life throughout this and many galaxies comes from one original source. ประวัติศาสตร์ของ
อีกของคนบนโลกหรือคนที่มีลักษณะคล้ายโลกเนี่ยนะคะที่มีมาก่อนกาแล็กซีเนี่ยก็คือมาจากที่ดาวเนาะมาจากดาวอื่นโลกอื่นนะคะ comes from the Say rays. ก็คือมาจากเซเรน Torellian, who's standing there looking at you to acknowledge this, ก็คือทาร์เรียนมองเราเนี่ยนะคะก็คือให้พวกเราเนี่ยจำได้ให้พวกเรารู้ is sharing you this truth with telepathically, consciousness to consciousness directly. เป็นการแชร์ความรู้กันนะคะก็คือด้วยจิตกับจิตสื่อกันตรงเลย These beings have no negative nature. ซึ่ง being เนี่ยนะคะก็คือมาสเตอร์ต่างๆเหล่านี้เขาไม่ได้มีเขาเรียกอะไรพลังงานลบอะไรอยู่ None whatsoever. ไม่มีอะไรเป็นลบแม้แต่นิดเดียว They did not grow up on earth and they do not have subconscious minds. เพราะว่าพวกเขาไม่ได้เติบโตมาบนโลกนี้เพราะเขาไม่มี subconscious mind through which they can be misdirected. ซึ่งถ้าเกิดมี subconscious mind นั่นก็คือจะถูกชักพาชักนำไปในทางที่เป็นลบในทางที่ไม่ดีนะ So what he's sharing with you is we're not meant to have a subconscious mind either. ฉะนั้นสิ่งที่ทาร์เรียนได้แชร์กับพวกเราให้รู้นะคะก็เป็นสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับ subconscious เลย Being consciously aware of this begins to make change so that you can be free of it. คือถ้าพอพวกเรารู้ตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะให้พวกเรามีเหมือนกับมีสติรู้ตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็คือจะรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงได้ Fear in any form is the only artificially created emotion which keeps you from knowing everything. fear ความกลัวแล้วทุกๆความกลัวในทุกๆรูปแบบเนี่ยนะคะก็จะคือเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยไม่ได้ตื่นรู้ไม่ได้รับรู้ความจริงใดๆเลยมันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นสิ่งที่ถูกสร้างเป็นเทคโนโลยีที่ถูกสร้างขึ้นมา So we want to drop giving energy to any fear of the present or the future like the lead brick that it is. แล้วเราเลยต้องการที่จะต้องทิ้งความกลัวตรงนี้ออกไปนะคะไม่ว่าความกลัวของในปัจจุบันและในอนาคต This takes conscious awareness and the will to do it. มันจะต้องใช้เหมือนกับใช้สติความคิดเขาเรียกว่า consciousness ในการทำตรงนี้นะ Torellian is telling you that his race was responsible for seeding human and humanoid life in this universe and many others. ทาร์เรียนบอกว่าเป็นความรับผิดชอบของเผ่าเขานะคะของเผ่าพันธุ์ของเขาเพราะเผ่าพันธุ์ของทาร์เรียนเป็นเผ่าพันธุ์ที่เขาเรียกอะไรให้เมล็ดพันธุ์ของมนุษย์บนโลกนี้แล้วมนุษย์ที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์ไม่ว่าบนโลกนี้หรือว่าบนโลกอื่นๆอีก Human beings on Earth and other worlds in countless systems have Say-Ray's DNA in them. มนุษย์บนดาวอื่นที่อยู่บนโลกอื่นนะคะซึ่งมีอีกหลายโลกมากๆเลยก็คือว่ามีเขาเรียกอะไรมีเมล็ดพันธุ์ของทอร์เรียนอยู่นั่นเองของเซเร This also means that human beings of every race that's known on Earth did not originally evolve on Earth. นั่นก็คือจะบอกว่ามนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์บนโลกนี้ก็คือว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่นอกจากมีเมล็ดพันธุ์ของเซเรนแล้วเนี่ยไม่ได้มาจากโลกนี้นะคะต่างก็มาจากดาวอื่นโลกอื่นกันทั้งหมด They were brought to Earth under good and bad circumstances going back 65 million years after the dinosaurs were made extinct. ก็คือมนุษย์เผ่าพันธุ์ต่างๆบนโลกนี้ถูกนำมายังโลกใบนี้ไม่ว่าจะด้วยภาวะดีหรือไม่ดีต่างๆก็แล้วแต่ถูกนำมาหลังจากเผ่าพันธุ์ของไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไป All Torellian and I are sharing with you is you have a right to know a history which is missing in your lives, both on Earth and out among the stars. ทอร์เรียนและสกอตนำเรื่องราวเหล่านี้นะคะมาแชร์ให้พวกเราได้รับรู้เพราะว่าอยากให้พวกเราได้รับรู้เพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้มันไม่มีการบอกเล่ากันบนโลกนี้หรือที่บนดาวอื่น The satellite that makes this Zoom presentation possible, owned or controlled by the military-industrial conflicts, do not interfere with this transmission. And there is a reason. จานดาวเทียมหรือเซตไลท์เนี่ยนะคะที่ทำให้เราสามารถคุยกันได้ทางซูมเนี่ยนะคะก็สามารถให้พวกเราคุยกันได้โดยไม่มีอุปสรรคใดๆเลย It is because they know it's benefiting them too. เพราะพวกเขารู้ว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อตัวพวกเขาด้วยคือเล่าให้ฟังว่าพวกเขาสามารถจะตัดสัญญาณได้นะคะ It is providing them with a way out of the trap they created, the deception and dishonesty they perpetrated to all life on Earth. ดาวเทียมเหล่านี้นะคะก็คือควบคุมโดยทหารนะคะหมายถึงทหารที่เป็นกองกำลังของโลกนะคะเป็นตัวควบคุมตรงนี้เพราะว่าเขารู้ว่าพวกเราทำตรงนี้อยู่เขาสามารถตัดสัญญาณได้
ที่ช่วยให้ดึงพวกเขาออกมาจากกับดักด้วยเช่นกัน There's only one way to liberate this world. มีทางเดียวที่ทำให้โลกนี้เป็นอิสระ That means everyone on earth is going to have to start telling the truth about everything. นั่นก็คือว่าทุกคนบนโลกจะต้องเริ่มต้นในการบอกความจริงให้กับทุกคนได้รับรู้เกี่ยวกับทุกเรื่อง Now look at the earth. You can see this continent of Lemuria from the left to the right hemisphere and that green glowing beach. ตอนนี้ให้มองกลับไปที่โลกนะคะไปที่โลกที่เลมูเรียนะคะเราจะเห็นแผ่นดินที่อยู่ทางซ้ายเห็นไปมองไปที่ชายทะเลแผ่นอะไรคลื่นทรายที่สีเขียว You're going to find, you look down and you're going to see your bare feet that look to be about 36, perfectly formed, sinking comfortably into emerald green glowing sand. ให้มองกลับไปที่โลกนั้นนะคะแล้วก็ให้เห็นว่าตัวเองเนี่ยเท้าตัวเองจมอยู่ในพื้นเม็ดทรายสีเขียวนั้นนะคะโดยที่พวกเราจะมีร่างกายกันอยู่ที่อายุประมาณ36 ปี Then you realize that all of us are lined up down this curved beach with a beautiful jungle forest behind us. And behind us is Terrellian, is standing up to his knees in the ocean water. โดยที่พวกเราเหมือนกับยืนกันเป็นแถวนะคะโดยที่เท้าจมอยู่ในทรายด้านหลังพวกเราก็คือว่าเป็นเหมือนป่าที่สวยงามขณะที่อยู่ในพื้นน้ำนั้นก็ทาราเลียนก็คือเห็นทาราเลียนยืนอยู่ในน้ำทะเล You feel a soothing energy, a green energy begin to move up your legs. It feels warm and soothing and cool at the same time. เราจะสัมผัสได้ถึงพลังงานสีเขียวที่มาจากเม็ดทรายนั้นนะคะถึงความอบอุ่นความนุ่มขนาดเดียวกันก็คือเย็นสบายขึ้นมายังขาของเรา It moves up your body and up through your head, and as you look up smiling, you see you, the spherical Atma, hovering above this form. แล้วก็ขึ้นมายังร่างกายของเรานะคะเราก็ยิ้มให้ตัวเองแล้วก็เห็นอัตมาซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะ And as the Atma from the white core of your being, you look down and see you, this body form made of energy, smiling up at you. ขณะเดียวกันอัตมาซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยนะคะจากคอด้านในของเราก็มองกลับมายังร่างกายของเราแล้วก็ยิ้มให้กับร่างกายเราด้วยเช่นกัน The energy goes into the white core of your being, this green energy, and moves out to the green layer and turns on some of those teardrops which are dormant. พลังงานสีเขียวนะคะที่เกิดขึ้นที่ตรงแกนกลางสีขาวของเราเนี่ยนะคะก็ส่งพลังงานสีเขียวไปยังพลังงานไปยังแสงสีเขียวที่อยู่รอบๆในแอตมาของเราเนี่ยนะคะแล้วหยดน้ำบางหยดก็ได้มีการเปิดสว่างขึ้น They all work fine, all these different faculties. Each faculty is one of these teardrops, but you haven't used them in a very long time. ซึ่งในแต่ละเทียร์ดรอปต่างๆเหล่านี้นะคะก็คือเป็นตัวแทนของความสามารถต่างๆที่เราเคยมีอยู่นั่นเองซึ่งเราไม่ได้ใช้กันมานานแล้ว When you look inland, you can see a brown moss-covered path about 4 feet wide, going back straight as an arrow, about a mile. ให้เรามองกลับมายังโลกเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นเหมือนเป็นพื้นหญ้าเป็นสีน้ำตาลเป็นหญ้ามอสนะคะสีน้ำตาลนะคะ There is a white marble floor, a circular floor cut out of the jungle, and you can see a glowing green quartz crystal statue of a woman standing on it. แล้วก็เราจะเห็นเป็นเหมือนกับคล้ายๆหินอ่อนสีขาวอยู่เป็นวงกลมตรงกลางหญ้าตรงนั้นนะคะแล้วบนหินอ่อนตรงนี้เราก็จะเห็นเหมือนรูปปั้นเป็นคริสตัลสีเขียวใสๆนะคะยืนอยู่ตรงกลาง Then you're going to see Terrellian behind you disappear, and just the Atma hovering above what was his body. And all of us are moving over the top of the jungle trees, following this brown moss-covered path. We stop to hover around the statue of this woman. แล้วเราก็เห็นว่าร่างกายของทาราเลียนที่เมื่อกี้เราเห็นอยู่นะคะร่างกายนั้นก็ค่อยหายไปก็เป็นเหลือแต่แอตมานะคะแล้วต่างก็ลอยมาจากเขาเรียกอะไรเคลื่อนที่นะคะผ่านพอเป็นชายหาดแล้วก็คือผ่านป่านั้นขึ้นมานะคะยังบริเวณหญ้ามอสสีน้ำตาลแล้วก็เข้ามายังลอยมาใกล้ๆบริเวณที่เป็นรูปปั้นคริสตัลนะคะ The woman is about 10 feet tall. รูปปั้นผู้หญิงนี่คือมีความสูงประมาณ10 ฟุต Has her hands out like this.
มือของ out เขา in front of ยื่น her ออกมา chest, palms open. มือของเขายื่นออกมานะคะมือเปิดเหมือนที่สกอตทำให้เป็นเมื่อกี้นะคะให้เห็นเมื่อกี้ And the hands are glowing with green light. แล้วที่มือก็คือเหมือนกับส่งแสงสีเขียวออกมา You can tell that she's charging that green beach. The statue is a device. ก็คือว่าสิ่งที่รูปปั้นนี้กำลังทำนะคะนั่นก็คือว่าเธอกำลังส่งพลังงานสีเขียวเพื่อชาร์จพลังงานส่งไปยังชายหาดสีเขียวตรงนั้นนะคะแล้วเราก็บอกได้ว่ารูปปั้นตรงนี้ก็คือเป็น device เป็นอุปกรณ์ในการส่งพลังงานอย่าง You can see the woman as if she's standing just inside the surface of the clear, pure quartz, looking at you. แล้วเราก็จะมองเห็นเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะคะที่ยืนอยู่ในรูปปั้นนั้นกำลังจ้องมองมาที่พวกมัน She has long silver hair like polished silver metal, but you know it's soft. เห็นผมเป็นสีเงินนะคะเหมือนกับเป็นโลหะเงินนะแต่ว่าผมนั้นก็คือจะมีความนุ่มสลวยนะคะ Beautiful facial features and violet eyes. เป็นลักษณะที่สวยมากๆนะคะแล้วก็คือเป็นรูปร่างดีนะคะแล้วก็มีดวงตาสีม่วง You can see two quartz angels-like wings sticking up behind her back, quite large. ที่รูปปั้นสีเขียวของเธอเนี่ยนะคะเราจะเห็นเป็นเหมือนกับเป็นปีกนะคะที่เป็นคริสตัลใสๆอยู่กันติดอยู่ที่ด้านหลังของเธอ This is not from some angelic order. นี่ไม่ใช่นางฟ้านางสวรรค์นะคะ These wings represent the ability of the Atma to fly free from physical form. And you can see a beautiful Atma hovering above the statue, which is her. ที่ปีกที่เห็นเนี่ยไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ของนางฟ้านางสวรรค์นะคะแต่ว่าเป็นสัญลักษณ์ของแอตมาก็คือว่าสามารถที่จะเดินทางไปไหนมาไหนได้ตอนนี้เราก็จะเห็นเป็นว่าตัวเธอเนี่ยนะคะลอยหมายถึงจะเป็นที่เป็นผมสีเงินลอยออกมาอยู่เหนือรูปปั้นนั้นนะคะ She has beautiful ivory white skin. มีผิวสีคล้ายๆสีงาช้างนะคะสีขาว Like a moonstone, not like Caucasian. It's different. It's different than that. It's very radiant. สีเหมือนของแสงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะมีประกายสีผิวนะคะ You can see a gold band around her forehead with one downward pointing teardrop-shaped faceted emerald green stone. แล้วเราก็จะเห็นเหมือนกับว่ามีที่คาดตรงหน้าผากนะคะสีทองแล้วก็มีคล้ายๆเป็นหยดน้ำอยู่ตรงกลางตรงหน้าผากนั้นนะคะ When you look into the stone and you're all doing it at the same time all around her, you find that you're suddenly standing inside a huge soccer-sized field of green energy, great big, huge, like in a big coliseum. ให้เราเมื่อเรามองไปที่หยดน้ำที่หน้าผากของรูปปั้นตรงนี้นะคะปรากฏว่าเราตอนนี้เรากลับไปยืนในที่กว้างใหญ่เหมือนกับสนามกีฬาสนามฟุตบอลสีเขียวเป็นสนามพลังงานสีเขียว And you can see this lovely woman standing in bare feet and a simple gown on in the middle of the atmosphere with her hands out, glowing green light, smiling at you. แล้วเราก็เห็นผู้หญิงคนนี้นะคะใส่เป็นชุดกาวนะคะแล้วก็ไม่ได้สวมรองเท้านะคะแล้วก็คือกำลังยิ้มให้พวกเราอยู่ตรงกลางในวงกลมที่พวกเราลอยกันอยู่ You see a man a little taller with long silver hair and violet eyes appear next to her mate. เราจะเห็นผู้ชายอีกคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาซึ่งสูงกว่าเธอนะคะก็คือผมสีเงินเหมือนกันนะคะก็คือว่าเป็นเหมือนกับเป็นคู่ชีวิตเป็นของเขาของผู้หญิงคนนี้นะคะ These are human beings from another world on the other side of our Milky Way galaxy, from a planet called Xentronomus 1. นี่ก็คือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น human being อีกเผ่าพันธุ์หนึ่งนะคะที่มาจากอีกด้านหนึ่งของฝั่งกาแล็กซี่ของเราที่เผ่าพันธุ์นี้ชื่อว่า Xentronomon 1. ชื่อดาวเซียนทรานามานวันนะคะ Her name is Freshun Muntus. ชื่อของผู้หญิงคนนี้ชื่อ Fresh Un Muntus. His name is Donantalus. Donantalus. They have bodies they're showing you that they have living on that planet.
that are more than เข้ามา they're 3.5 million years old. เข้ามาปรากฏตัวให้เห็นนะคะว่าพวกเขาสองคนเนี่ยอยู่บนดาวดวงนั้นที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของกาแล็กซีของเราที่มีอายุอยู่ที่ 3.5 ล้านปี You can see the Atma hovering above these forms they're showing you. เราให้เรามองอยู่ที่แอตมานะคะของพวกเขาที่พวกเขากำลังแสดงให้เราเห็นอยู่ Then you see a planet appear in the atmosphere beside them so they can show you what their world looks like. แล้วก็เหมือนกับว่ามีดวงดาวที่เขาอาศัยอยู่ปรากฏให้เห็นนะคะจะทำให้เราได้เห็นว่าพวกเขาอยู่กันยังไง It is 4 times larger than Earth. โลกของเขาใหญ่กว่าโลกของเรา4 เท่า No polar ice caps. ไม่มีขั้วโลก Little continents all over the surface and little big dome cities everywhere all over the planet with these 3 golden-sided quartz cap pyramids in each one. ก็คือโลกเขาจะมีเขาเรียกว่ามีทวีปอยู่ไปทุกที่นะคะแล้วก็จะมีโดมอยู่ในนั้นโดมใหญ่ทุกที่แล้วก็จะมีพีระมิดอยู่ในโดมนั้นด้วยเช่นกัน They are from a human race that originally was brought into existence for Atmas to run higher energy forms, DNA. พวกเขาก็คือเป็นเรสเป็นเผ่าพันธุ์หนึ่งนะคะที่ก็คือวิวัฒน์แล้วก็มีเขาเรียกอะไรเขาใช้คลื่นความถี่ที่สูงกว่าความถี่ของเรานะคะ The Say-Rays scientists developed human and humanoid life as a way to create higher genetic forms that Atmas, you and I, could run higher faculties and higher aspects of creation through them. ก็คือเซเรเนี่ยนะคะก็คือจะสร้างให้เผ่าพันธุ์ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะมีวิวัฒน์ต่างๆเพื่อสูงขึ้นได้ขนาดเดียวกันก็คือว่าจะให้อัตมาต่างๆสามารถที่จะมารันร่างกายในแต่ละร่างกายได้ What they're showing you is that they are fully aware they are Atmas running these bodies, which is why they've immortalized them to remain at about 36 years old. พวกเขามาปรากฏตัวให้เราเห็นนะคะคือจริงๆแล้วพวกเขาเนี่ยอายุ 3.5 ล้านปีเนี่ยแต่พวกเขาก็วิวัฒน์มากๆแล้วพวกเขาก็เหมือนกับสามารถจะเก็บร่างกายไว้ให้ดูเหมือนตอนขณะที่พวกเขาอายุ 36 ปีได้ The more evolved races do not simply keep being born through women and doing things like we do on Earth. If they have a body form that's well established, they keep it around. สำหรับชาวดาวที่เขาวิวัฒน์มากๆแล้วเนี่ยนะคะคือเขาไม่ได้เด็กไม่ได้เกิดมาจากผู้หญิงเหมือนที่เราเข้าใจนะคะเขาสามารถที่จะเกิดอะไรของเขาอย่างนั้นได้เลยนะคะ They do this to be guides for the rest of their people on more than half of the entire Milky Way galaxy that's never seen war. เขามาทำให้เขามาแสดงตัวให้พวกเราเห็นว่าพวกเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของกาแล็กซี่นะคะอีกด้านหนึ่งว่าพวกเขาวิวัฒน์ยังไงอยู่ยังไง So naturally they respect Turelian. ด้วยความเป็นธรรมชาติแล้วพวกเขาก็เคารพในตัวเทเรเลียน But they do not worship Turelian or the Say-Rays. They don't worship Prime Creator or the Source either. แต่ว่าเขาไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้กราบไหว้บูชาเชื่ออย่างพวกเราเชื่อบนโลกนะคะแล้วเขาก็ไม่ได้แบบหลงกราบไหว้บูชาเชื่อศรัทธากับซอสเหมือนที่พวกเราเชื่อศรัทธาในศาสนาของพวกเราเขาเคารพในความเป็นบีอิงนะคะ The omnipresent living hue that surrounds and supports the entire multiverse only responds to what you imagine in it. เสียงของฮิวที่อยู่ในทุกที่เนี่ยในทุกจักรวาลในทุกอนูเนี่ยนะคะก็คือว่าจะตอบสนองกับจินตนาการกับความคิดของเราว่าเราต้องการสิ่งไหนนะคะ It is a living force that we're meant to co-create good things with it. เราจะเรียกว่ามีพลังงานของการสร้างสรรค์ที่อยู่ในนั้นนะคะที่ช่วยในการที่จะช่วยเราในการสร้างสรรค์ได้ This thing people call divine spirit isn't really for praying to it. It's for what you imagine in it. ซึ่งคนบนโลกเราจะเรียกว่าเป็น divine spirit นะคะซึ่งคนบนโลกเราก็คือจะรู้แต่ว่าการร้องขอการขอให้ช่วยแต่จริงๆแล้วก็คือการจินตนาการสร้างในสิ่งที่เราต้องการ This one force will create with you because it is the one power. Whatever you imagine in it, good or bad, or both at the same time. พลังงานสร้างสรรค์ที่อยู่ในทุกที่เนี่ยนะคะจะเป็นตัวที่ช่วยเราในการสร้างสรรค์ในสิ่งที่เราต้องการไม่ว่าสิ่งที่เราต้องการสร้างสรรค์นั้นจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี
It is imagining in opposing forces like good and bad that traps the Atma to bodies unconscious. เพราะว่าการสร้างสรรค์ของเราที่มีทั้งบวกและลบเนี่ยนะคะก็คือเป็นตัวกับดักคือทำให้แอตมาของเราเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลย What we're doing here in this beyond earth experience, inside this green energy field, inside this portal between two different worlds, it is a dimensional doorway, this crystal statue of this woman. สิ่งที่เราทำกันตรงนี้นะคะก็คือว่าอยู่ในพลังงานสีเขียวนะคะเป็นโพร์ทัลที่เชื่อมโลก2โลกของเราเนี่ยนะคะที่อยู่ในโลกของเราตรงนี้ The green energy that came up your legs and into the core of your being and out to the green layer is about recall and remembering. พลังงานสีเขียวนะคะที่มาจากเท้าขึ้นมาจากเท้าของเราไปยังร่างกายของเราไปยังแอตมาแล้วส่งต่อไปยังเลเยอร์สีเขียวนะคะก็คือเป็นตัวที่ช่วยทำให้เราสามารถที่จะจดจำแล้วก็จำได้ Now find yourself above the planet again in space around Torelli and myself, Master Ramu, and Opelum. ตอนนี้นะคะเราเจอเราพบว่าเราลอยอยู่ในโลกอีกครั้งหนึ่งนะคะที่อยู่ลอยรอบๆคาราเดียนแล้วก็สกอต You can see this beautiful Lemurian continent on this world with no polluted atmosphere. Everything's pure there. You can see the moon with an oxygen atmosphere. ตอนนี้เราก็คือหันกลับไปที่โลกเดิมนะคะก็คือเป็นโลกของเลมูเรียนะคะซึ่งก็คือมีชายหาดสีเขียวมีพลังงานสีเขียวแล้วก็มีดวงจันทร์ที่มีธรรมชาติอยู่นะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ You see the omnipresent living energy, the hue, and white golden light all around us. แล้วเราลองมองไปรอบๆนะคะเราก็จะเห็นพลังงานแสงสีขาวทองเป็นพลังงานที่ซัพพอร์ตทุกชีวิตอยู่ในทุกที่อยู่ในนั้นเลยนะคะ You listen with the third ear, the inner ear of the Atma or soul, and you can hear it humming through the universe and through ให้ you. เราฟังเสียงจากหูของเราหูนี่ก็คือเป็นหูที่มาจากการฟังจากแอตมานะคะก็จะได้ยินเสียงหิวที่เป็นเสียงที่มาจากต้นกำเนิด When you look up in space, you see a little cobalt blue star, brighter than daylight, flash into existence. ถ้าเรามองขึ้นไปข้างบนนะคะเราก็จะเห็นเป็นแสงเหมือนเป็นสีน้ำเงินนะคะที่ลอยขึ้นไปข้างบนนะคะ It lights up space. It's so bright. ก็คือทำให้เหมือนกับว่าในชั้นบรรยากาศนั้นแสงเกิดความสว่างขึ้นเลย This brilliant cobalt blue light is beginning to be infused in that white golden light that surrounds Earth and the moon and the stars. แสงสีน้ำเงินเนี่ยนะคะโคบอลต์บลูตรงนี้นะคะก็คือว่าจุดประกายก็คือเราจะเห็นขนาดเดียวกันข้างนอกรอบนอกเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นแสงนะคะแสงสีขาวประกายทองเต็มไปหมดเลย And then you see it begin to open in thousands of little blue stars like the eye of a camera opening up. แล้วเราก็เห็นเหมือนแสงสีน้ำเงินตรงนี้โคบอลต์บลูตรงนี้นะคะในแสงนี้เหมือนกับค่อยๆเปิดขึ้นนะคะทำให้เหมือนกับเราเขาเรียกอะไรเหมือนกล้องเปิดกล้องขึ้นมานะคะ What Torellian and I are doing and others is opening a doorway between here and the void. And you can see a pale blue light gleaming way up, what looks like just kind of on the other side of this opening, fills all that you can see. And in the next instant, you find that we are all hovering there in it. And you look down and you can see this huge eye of a camera of stars close and vanish. So you don't see Earth anymore. ก็คือว่าสิ่งที่เราเห็นนะคะก็คือว่าสกอตกับเทอร์เรียนเนี่ยก็คือกำลังเหมือนเปิดประตูดอร์เวย์เนี่ยนะคะแล้วเราก็เหมือนก็อยู่ในแสงสีโคบอลต์บลูน้ำเงินขึ้นไปยังข้างบนซึ่งขึ้นไปเห็นเหมือนเป็นแสงสีน้ำเงินอยู่ข้างบนเนี่ยลอยอยู่นะคะแล้วพวกเราก็ตามขึ้นไปแสงนั้นขึ้นไปเมื่อพวกเราขึ้นไปอยู่ในชั้นบรรยากาศของแสงสีน้ำเงินนั้นแล้วปรากฏว่าแสงที่เป็นคล้ายๆเป็นดอร์เวย์ตรงนี้ก็ค่อยปิดตัวแล้วก็หายไป There's Torellian and Master Ramu and Master Opelum, myself and all of us, Freshun Muntas, Don and Talis, they're with us, and Etta, Adren. ตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นทอร์เรียนสกอตมาสเตอร์รามูมาสเตอร์โอเปรัมนะคะแล้วก็คู่สามีภรรยาเมื่อตะกี้นะคะแล้วก็มีเอตตานะคะก็คือเป็นเรนเป็นเหมือนสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะที่เป็นซิลิคอน
Etta is a beautiful 3-foot long creature who's silica-based, not carbon-based like humans on Earth. เอท่านะคะก็คือความสูงประมาณ3 ฟุตเป็นซิลิคอนเบสนะคะเป็นซิลิคอนเบสนะคะไม่ใช่คาร์บอนเบสอย่างพวกเรา He is one of the characters in the Emerald Doorway book. เอท่านี่ก็คือเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะคะที่มาจากหนังสือ The Emerald Doorway And he is illustrated in that book. แล้วก็คือมาเป็นตัวตนให้เราเห็นในตรงนี้นะคะ He has big bulbous blue eyes, pale smooth green skin, and dexterous strong hands and feet like a human, 5 fingers, 5 toes. เอต้าเนี่ยนะคะก็คือมีดวงตาสีฟ้านะคะผิวสีเขียวก็จะไม่ได้นะคะลักษณะมือเนี่ยคล้ายๆคนนะคะ You can see the beautiful Atma that he is hovering above this body form he's showing you. แล้วก็เราก็จะเห็นแอดมาของเอต้าเหมือนกันนะคะก็คือเขาเอต้ากำลังให้เราเห็นแอดมาของเขานะคะ You're going to hear him speak and introduce himself as Etta to all of you telepathically. เขาแนะนำตัวให้เรารู้จักนะคะว่าเขาชื่อเอต้าโดยการแนะนำสื่อสารกันทางจิตนะคะ He's got a good sense of humor. He says, I'm a Dren, I'm Etta, and he wiggles his little fingers at you like this. เขาบอกว่าเขาชื่อเดรนนะคะก็คือว่าเขาบอกว่าให้มนุษย์ฮัลโหลมนุษย์อะไรเงี้ยนะคะแล้วบอกว่าเขาเป็นเดรนนะคะยินดีได้รู้จักเราก็ยิ้มให้ The Drens are telepathic. เป็นการสื่อกันทางจิต They have photographic memories in the bodies they run. เขามีความทรงจำหรือเขาสามารถเก็บความทรงจำเป็นรูปภาพต่างๆได้นะคะในร่างกายที่เขามีอยู่ They have vocal cords and beautiful voices like any human. แล้วก็มีเสียงก็คือมีเส้นเสียงเหมือนพวกเรานะคะแล้วก็มีเสียงที่ไพเราะ But they communicate consciously telepathically as well as with vocal cords. สามารถที่จะสื่อสารทางจิตได้ดีพอๆกับสามารถที่จะสื่อสารกันได้ทางเสียงเหมือนเรา The Drens evolved underwater in huge emptied out volcanic chambers on the planet Oceania where Opelin comes from. เดรนนะคะวิวัฒนาการคือเขาอยู่ในใต้มหาสมุทรแล้วก็อยู่ใต้ในปล่องภูเขาไฟนะคะอยู่ที่ดาวโอเชียนา They developed the ability to levitate, to defy gravity and fly through the air when their tail glows like bright opal crystal. แล้วเดรนเองเนี่ยนะคะก็มีวิวัฒน์ก็คือว่าพวกเราสามารถที่จะลอยตัวเหนือพื้นดินแล้วก็สามารถที่จะบินได้ลอยได้แล้วก็หางเนี่ยสามารถที่จะที่ปลายหางสามารถที่จะเขาเรียกอะไรมีแสงนะคะได้ส่องแสงมาก Etta has visited Earth a number of times and he's a dear friend of mine. เอท่าก็คือออกเดินทางกับเราด้วยเคยออกเดินทางแล้วด้วยหลายครั้งกับพวกเราอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีของสกอตด้วย He is courageous to a fault and manifests all the best qualities of human beings better than human beings on Earth even know. เอท่าสามารถที่จะจินตนาการแล้วก็เห็นถึงอะไรความสามารถอะไรของคนได้ดีกว่าคนบนโลกที่จะรู้จักตัวเองซะอีกนะคะ If he had to, and you befriended him, he would die for you to protect you. สำหรับเอต้าแล้วถ้าเกิดว่าได้เป็นเพื่อนกับใครแล้วเนี่ยนะคะเป็นเพื่อนแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะปกป้องทุกคนได้เลยและสามารถจะตายแทนพวกเราทุกคนได้ Quite a remarkable fellow, and he isn't even human. เป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยเป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆเลยแม้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่เป็นคนเหมือนเรา But he is also a master teacher. แต่เอต้าเองก็เป็น master teacher เช่นกัน We are floating, all of us, in this pale blue light. Everywhere you look, as far as you can see, that's all there is. Doesn't appear to be anything here. That's why it's called a void. ตอนนี้นะคะเราเหมือนกับว่าลอยอยู่ในอวกาศนะคะแสงรอบๆตัวเราเนี่ยก็คือเป็นแสงสีฟ้าอ่อนๆนะคะซึ่งดูคือเป็นความว่างเปล่าทั้งหมดที่ตรงนี้เองที่เราถึงได้เรียกว่าเป็นที่ของความว่างเปล่าหรือ void นั่นเองนิพพานนั่นเองนะคะ We've avoided the astral, causal, mental, and etheric planes on purpose to avoid confusion. void ตรงนี้นะคะก็คือเป็นตัวกั้นระหว่างโลกทั้งที่อยู่ข้างล่างนะคะ astral, causal, mental, etheric plane เพื่อกันความสับสนทั้งหลายเอาไว้ We've gone directly into the void above the lower worlds of time and space. ก็คือว่าถ้าเกิดว่าถัดลงไปจาก void นั้นเราก็คือเข้าสู่โลกที่เราเรียกว่าเป็นโลกของ time and space นะคะ Only the Atma can do this. เฉพาะ Atma เท่านั้นที่จะทำได้ The real you. ตัวตนที่แท้จริงของเรา No physical body, even an etheric one, can cross into that void.
ไม่มีร่างกายเนื้อหรือว่าแม้แต่จะเป็นร่างกายแก้วหรือคริสตัลอะไรอย่างเงี้ยนะคะสามารถที่จะข้ามดินแดนวอยนี้ขึ้นมาได้ Then you're going to feel that we're suddenly moving at tremendous speed further into the distance of this void. แล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะเริ่มมีการเดินทางด้วยความเร็วที่อย่างรวดเร็วมากๆนะคะ You can hear the sound of a million bees humming gently, not fearful, humming gently, drawing you forward. เราได้ยินเสียงผึ้งเป็นพันล้านตัวเลยนะคะได้ยินเสียงแต่เป็นเสียงไม่ได้เป็นเสียงน่ากลัวนะคะแต่เป็นเสียงที่สอดประสานกันอย่างดี Then you begin to see a white sandy beach from horizon to horizon, as straight as an arrow, as far as you can see, and we're approaching it. แล้วเราก็เริ่มที่จะเห็นเป็นเหมือนชายหาดสีขาวนะคะกว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตา And we come and stop and hover in front of that beach. And you see these trees that look like jungle trees, but they're made of crystal and growth type things, out of crystal. แล้วเราก็ลอยมายังชายหาดที่เป็นสีขาวแล้วเห็นต้นไม้เนี่ยนะคะซึ่งเป็นคริสตัลทั้งหมด You can see birds beginning to leave the branches of these trees and come and flutter and form a group of 24 of these birds, 12 on each level, masculine and feminine, male and female, in front of us. แล้วเราก็เริ่มเห็นต้นนกนะคะบินออกจากต้นไม้ออกมาซึ่งก็คือจะฟอร์มตัวคือเหมือนกับเป็นกลุ่มละ12ตัวทั้งผู้หญิงและผู้ชายบินตรงมาหาพวกเรานะคะ They look like a blue jay. เหมือนเป็นเขาเรียกว่านกบลูเจของทางอเมริกาตัวเล็กๆสีน้ำเงิน They're larger with long V-shaped split tails. แต่จะตัวดูกว้างกว่าตัวใหญ่กว่าแล้วก็มีหางเป็นตัวรูปตัว V shape นะคะ Their feathers are like the colors of the rainbow, gently blended so subtly they just look beautiful. คือขนของพวกเขาเป็นสีเหมือนกับเป็นสีรุ้งซึ่งแต่มันก็สอดประสานกันได้อย่างสวยงาม They have big blue eyes, bigger than a blue jay, but are very attractive, very beautiful. มีดวงตาสีกรมฟ้าใหญ่กว่านกบลูเจบนโลกของเรา And 2 sets of bird wings, one above the other, like a dragonfly, and they're humming and fluttering and in position like a hummingbird would. ปีกของนกเนี่ยนะคะที่อยู่บนโลกเนี่ยนะคะก็คือเหมือนกับมีปีก2เซตเหมือนกับปีกแมลงปออะไรประมาณนี้พวกเขาก็กำลังขยับปีกบินกันเหมือนร้องเพลงส่งเสียงประสานกัน These bird forms have very much higher DNA structure in a way beyond physical matter. And the Atmas you can see, spherical beings hovering above them, are working with these bodies to see what it's like to fly and have a telepathic mind and have photographic memories and vocal cords like people. They're learning how to respect all life. ซึ่งนกนี้นะคะก็คือว่ามี DNA ที่สูงกว่าชาวโลกของเรานะคะซึ่งลักษณะการมีนกแบบนี้ขึ้นมาเขาก็มีแอตมาของเขาด้วยเหมือนกันแล้วเขาก็สามารถที่จะสื่อสารทางจิตแล้วก็มีหลอดเสียงที่สามารถส่งเสียงได้ซึ่งแอตมาตรงนี้ก็คือต้องการที่จะมีประสบการณ์อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าบินได้แล้วจะเป็นยังไง Then they begin to sing, and it sounds like millions of men and women's voices singing the hue on many levels in perfect harmony. แล้วพวกเขาก็เริ่มร้องเพลงออกมาทีนี้การที่พวกนกเหล่านี้ร้องเพลงนะคะก็เหมือนกับส่งเสียงฮิวออกมาทั้งเป็นเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายหลายๆเสียงเป็นเสียงหลายล้านเสียงและสอดประสานกันนะคะ This is just to say hello. They know we're here to visit. อันเนี้ยเขาเป็นแค่เพียงทักทายบอกว่าสวัสดีนะคะหรือ hello นะคะ And then they bow and go back to the trees. แล้วพวกเขาก็บินกลับไปยังต้นไม้ที่พวกเขามา Torellian and I and all of you, these master teachers, Etta, and even my little cat Starlight, you can see him with his tail glowing, much shorter than Etta because he's a cat. But there's a sphere hovering above that cat body. He's learned how to make his tail glow and levitate because of Etta's teaching. ตอนนี้นะคะก็คือว่าทอมเลียนสกอตแล้วก็มาสเตอร์ต่างๆแล้วพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะแอชแอนมานั่นคือลอยกันอยู่แล้วตอนนี้เราก็มีเห็นสตาร์ไลท์เพิ่มขึ้นมานะคะสตาร์ไลท์ก็คือตอนนี้ก็คือเหมือนกับลอยตัวอยู่ในชั้นบรรยากาศแล้วที่หางเนี่ยก็คือสามารถที่จะมีแสงออกมาได้นะคะซึ่งสตาร์ไลท์ก็คือแมวของสกอตเนี่ยนะคะก็มีการเรียนรู้ที่จะมีการก็เรียกอะไรสามารถลอยตัวทำอะไรได้เหมือนเอตตาเหมือนกันซึ่งตัวของสตาร์ไลท์จะตัวเล็กกว่าเอตตานะคะ What these advanced beings are sharing with you is that
Atmas run all animal forms, including human. อันนี้คือชีวิตกำลังจะบอกว่าแอดมาเนี่ยนะคะก็คือว่าจะเขาเรียกอะไรจะรันร่างกายในทุกรูปแบบนะคะรวมถึงพวกเราด้วยสัตว์ด้วยอะไรด้วย You can imagine what Earth would be like if it were like so many other worlds, if the people on Earth understood this. ลองจินตนาการดูนะคะว่าโลกเราจะเป็นยังไงถ้าเราเข้าใจตรงนี้ว่าแอดมาต่างๆเหล่านี้ทั้งคนสัตว์ต่างๆมามีประสบการณ์เหมือนโลกอื่นๆที่เขาเข้าใจตรงนี้ Terrellian and I are moving over the top of these trees, and you're following in a big circle like we're a galaxy moving in a direction in the distance. ตอนนี้นะคะพวกเราก็คือจะปลอมตัวนะคะลอยอยู่เหนือต้นไม้นะคะแล้วก็จะเคลื่อนตัวต่อไปนะคะรวมตัวกันเหมือนกับเป็นกาแล็กซี่เลยกลมๆมีจุดศูนย์กลางแล้วก็รอบๆ Understand that we are now in the plane of the Atma, the first major plane dimension above the void. ตอนนี้เพลนที่เรามาเนี่ยนะคะเราเรียกว่าเป็น first plane นะคะเป็นเพลนของ Atma ก็คือเป็นโลกของ Atma นะคะเป็นโลกที่อยู่ขึ้นมาจาก void หรือความว่างนั้นโลกแรก As we approach a clearing, you can see there is a white alabaster fountain with a statue in it on a round, circular, 100-foot across white marble floor. เราก็คือขยับเข้าไปในพื้นที่เข้าไปข้างในหน่อยนะคะเราก็เห็นเหมือนกับเป็นฐานของน้ำพุนะคะอยู่บนฐานมันคล้ายๆหินอ่อนสีขาวโดยมีรูปปั้นของสัตว์น้ำอยู่ด้วย The statue is of a man, bare-chested, with a white little tunic-type skirt down to his bare ankles. รูปปั้นที่เราเห็นนะคะก็คือเป็นรูปปั้นที่ไม่ได้ก็คือที่โชว์หน้าอกนะคะแล้วก็เท้าเปล่านะคะแล้วก็คือใส่เหมือนเป็นกระโปรงความยาวที่ประมาณเข่านะคะ Bronze of skin, bald head, about 36, with 2 gold bracelets on his upper arms. มีผิวสีทองหัวล้านนะคะแล้วก็อายุประมาณ36 ปี He has his hands down to his side with his palms open facing toward you. แล้วก็เหมือนกับฝ่ามือเนี่ยยื่นออกมาด้านข้างหน้านะคะตรงมายังพวกเรา The statue is emanating this white golden light from the palms of his hands, filling the bowl at his feet, that's flowing over the edge of the scalloped edges in a glistening white golden sheet of light that looks like water. ก็คือว่าจะมีเหมือนกับเป็นแสงสีขาวนะคะที่ไหลออกจากมือของซับน้ำนะคะส่งไปยังเขาเรียกว่าไอ้ตรงน้ำพุที่เป็นกระถางของน้ำพุนะคะแล้วก็ไหลออกมาเหมือนกับเป็นเหมือนน้ำที่ตกออกมาจากกระถางตรงนั้นนั่นเองออกใช่ไหมคะ And that radiant light coming from his hands, you can see there's a shaft of white golden light coming down from a higher dimension down into the top of the head of that statue. ซึ่งแสงสีขาวที่เราเห็นนั้นนะคะก็คือถูกส่งออกมาจากรูปปั้นของซักน้ำนั่นเองทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามองขึ้นไปแสงสีขาวนั้นก็คือจะถูกส่งตรงมาเป็นลำแสงสีขาวส่งตรงมาจากข้างบนมายังศีรษะของซักน้ำนะคะแล้วก็ผ่านฝั่งนี้ That statue and that fountain water, as it flows down to the base, disappears into the void below this dimension. แล้วก็ที่เราเห็นนะคะก็คือเป็นแสงสีขาวที่ไหลลงมาอย่างน้ำพุตรงนั้นบ่อน้ำพุไหลลงมาบนพื้นนะคะแล้วก็พอมันไหลตกลงมาน้ำนั้นก็คือหายไปนะคะหายไปยัง lower world นั่นเอง Then you look over to the edge of this circular marble floor, which is surrounded by concentric circles of botanical paradise of flowers. รอบๆของฐานที่เป็นหินอ่อนตรงนี้นะคะก็คือเต็มไปด้วยดอกไม้นะคะหลายๆหลากสีสวยงามเต็มไปหมด And then there's a little brown path off to the right side that winds up into the hills towards a long snow-capped mountain range with crystalline structures all along its base, buildings. แล้วก็มีทางเดินนะคะเป็นเหมือนไปทางขวานะคะเป็นเหมือนเป็นทางเดินออกสีน้ำตาลนะคะไปยังทางภูเขาตรงนั้นก็คือจะมีอะไรอยู่ไปตามต่อนะคะ This man, the statue represents, Satnam, means true name. ผู้ชายคนนี้นะคะก็คือว่ารูปปั้นตรงนี้ก็คือเป็นรูปปั้นของซัตนามซึ่งเป็นชื่อที่แท้จริงของเขา True name meaning the channel or source of the one hue ray. ความหมายของซัตนามนะคะก็คือว่าเป็นความจริงของsay again please
This new ray that moves through Satnam did not originate with him. It comes from a much higher dimension. เปลี่ยนเลยนะคะก็คือว่าแสงเนี่ยนะคะที่ส่งออกมาจากฝ่ามือของชัดนามเนี่ยนะคะไม่ได้ส่งมาจากชัดนามนะคะแต่เป็นแสงที่ส่งตรงมาจากโลกที่อยู่เหนือขึ้นไปอีก And he has his right hand up, simply greeting us. He knows we're there. ตอนนี้นะคะคือตัวตนของชัดนามจริงก็คือว่ายกมือขวาขึ้นมาเพื่อทักทายพวกเรา He's allowing you, if you wish, to just move the Atma you are into that fountain. The statue disappears of him, and it's just a white shaft of white golden light. Go ahead and move the Atma you are right inside it. You'll all fit easily inside that. ชัดนามบอกว่าอนุญาตให้พวกเราทุกคนนะคะถ้าเกิดพวกเราต้องการนะคะสามารถที่จะเข้าไปอยู่ลอยไปอยู่ในเหนือน้ำพุตรงนั้นนะคะทีนี้น้ำที่เป็นน้ำพุตรงนั้นก็หายไปแต่ปรากฏว่าเป็นลำแสงสีขาวขึ้นมาแทนนะคะซึ่งพวกเราทุกคนสามารถจะเข้าไปอยู่ในลำแสงนี้ได้เลย You can feel this energy moving through the white core of your being effortlessly, comfortably, and it gives you serenity of being. แล้วก็เราจะได้สัมผัสได้เลยนะคะว่าแสงสีขาวนั้นก็คือว่าส่งผ่านไปยังตัวคอตัวแกนกลางของแอตมาของเราเนี่ยนะคะแล้วเราก็รับรู้ได้ถึงความสงบสุขความเย็นตรงนั้นของพลังงาน And while you're inside this fountain shaft of light, you feel a small stream of this white golden light enter the top of your head through the Atma hovering above your body still, so that it fills your brain and body and goes out into the hotel and out onto the planet Earth for your benefit and the uplifting benefit of all life. ขณะที่เราลอยกันอยู่ในน้ำพุในอ่างน้ำพุตรงนี้เนี่ยนะคะแสงสีขาวที่ส่งตรงมายังพวกเราเนี่ยส่งตรงไปยังแกนกลางของแอตมาของเราเนี่ยส่งตรงไปกลายเป็นแสงสีทองเนี่ยนะคะส่งตรงมายังในสมองของเราที่อยู่ในโรงแรมนี้กันนะคะ Terrellian and I join you inside that shaft of light, and then we're suddenly shot upward at tremendous speed. แล้วทอร์เรียนกับสกอตเนี่ยก็คือเข้ามาร่วมกับพวกเรานะคะในแสงสีขาว And you find yourself hovering around Terrellian, Master Ramu, Master Opelum, Master Edda, my little cat, myself, all of you, the couple from the Zian Tornamus race with the silver hair and violet eyes, and they are hovering in a brilliant blue atmosphere. We're all hovering in a brilliant blue atmosphere. พวกเราก็ฟอร์มตัวนะคะก็คือว่ามาลอยตัวรอบๆสกอตทอร์เรียนสกอตมาสเตอร์รามูโอเทลัมนะคะมาสเตอร์เอ็ดค่ะแล้วก็แมวของสกอตนะคะก็คือสตาร์ไลท์นะคะลอยเข้าไปอยู่ในชั้นบรรยากาศข้างบนนะคะคือเป็นสีออกสีน้ำเงินนะคะ When you look around you now, you look down and see 6 snow-covered mountain peaks in a circle. แล้วทีนี้เมื่อกี้เราลอยขึ้นไปอยู่ในชั้นบรรยากาศที่เป็นสีน้ำเงินฟ้านะคะแล้วเรามองต่ำลงมาข้างล่างเราก็จะเห็นเป็นภูเขานะคะเป็นภูเขาแหลมเขาเรียกว่าเป็น6ลูกนะคะต่อยอดกันอยู่ When you look out into the horizon and look all around you as the Atma, you see a huge floating landmass, completely circular, with a white glowing golden beach entirely circling the circumference of this land. ทีนี้ให้เรามองไปรอบๆในชั้นบรรยากาศตรงนี้นะคะซึ่งเป็นแผ่นดินที่ผืนใหญ่เป็นรูปวงกลมแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วรอบๆผืนแผ่นดินใหญ่นี้นะคะก็เห็นเป็นเหมือนกับพื้นทรายสีขาวทองนะคะล้อมรอบแผ่นดินนี้อีกครั้งหนึ่ง You can hear the high, thin, pleasant sound of the note of a single flute. เราจะได้ยินเสียงนะคะเหมือนเสียงของฟลูตนะคะเสียงของขลุ่ยไหมบางๆเบาๆลอยมานะคะ And a deep humming sound. แล้วก็เป็นเสียงเหมือนกับคนฮัมอะไรเบาๆนะคะ You are in a special dimension created between the 5th realm above the void and the 6th dimension. เรากำลังอยู่ในดินแดนที่เป็นดินแดนแห่งการสร้างสรรค์นะคะที่อยู่ระหว่างมิติที่5กับมิติที่6 This is called the Hue Expansion Ray Academy. ซึ่งเรียกว่า Hue Expansion Ray Academy. It is a new development in the upper worlds above the void that was brought into creation little over 8 Earth years ago. ดินแดนแห่งนี้นะคะเป็นดินแดนที่ใช้ในการสร้างสรรค์ซึ่ง
ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาเมื่อประมาณ8 ปีมานี่เอง Here, beings come to co-create ways of retiring what is called the experiment of evil in the lower dimensions of time and space ที่แห่ง permanently. นี้ถูกสร้างขึ้นมานะคะเพื่อใช้ในการสร้างสรรค์เพื่อที่จะหยุดการสร้างสรรค์ที่ผิดพลาดของ lower world ตลอดกาล Any change that comes to the lower worlds must first be imagined and created here. การเปลี่ยนแปลงอย่าง lower world ที่เกิดขึ้นนะคะก็คือเกิดจากการเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นจากที่expansion ray academy นี้ก่อนนะคะเป็นที่แรก You can see this huge continent-sized landmass is floating as a circular land entirely surrounded by a brilliant blue atmosphere. เราจะเห็นว่าพื้นแผ่นดินอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้นะคะที่ลอยอยู่นะคะอย่างอันใหญ่โตมหาศาลเนี่ยลอยอยู่ในเขาเรียกอะไรบรรยากาศอากาศที่เป็นแสงสีน้ำเงินสีฟ้าน้ำเงินแบบอ่อนๆนะคะ The colors here are so many millions beyond human imagination. สีที่อยู่บนที่นี่นะคะมีเป็นล้านก็เรียกอะไรเป็นล้านเฉดสีซึ่งมันเกินกว่าที่คนบนโลกเราจะสามารถจินตนาการถึงได้ But you, the Atma, can see them. แต่แอดมาสามารถที่จะเห็นได้นะคะ There are no suns, no moons, no stars in the upper worlds above the void. เหนือชั้นความว่างตรงนี้นะคะจะไม่มีดวงจันทร์ไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีดวงดาวใดๆทั้งสิ้น There are floating creations like this throughout the upper worlds where people are trained in deeper ways to be co-creators with the source, which is many planes above here. ในที่สถานที่อย่างนี้ที่มีการลอยตัวอยู่เนี่ยนะคะเป็นใช้ในการที่มีการสร้างสรรค์เพื่อใช้ในการเปลี่ยนแปลง lower world นั่นเอง To describe this place, you can see down in the lower plateau, if you look at it north, south, east, and west, looking straight down, because we're way up in the atmosphere. ให้มองไปเนี่ยนะคะในบรรยากาศของในชั้นของที่เนี่ยนะคะก็คือว่าจะไปทางเหนือใต้ออกตกนะคะเราก็จะเห็นเหมือนเป็นพื้นแผ่นดินต่างๆอยู่นะคะ Down on the lower plateau, heading west, you'll see a tall, clear blue glass-like tower coming out of a huge circular white marble floor. จากพื้นแผ่นดินพื้นดินเนี่ยนะคะไปทางด้านฝั่งตะวันตกเราจะเห็นเป็น blue glass เป็นอาคารเป็นตึกเป็นคริสตัลนะคะสีออกน้ำเงินใสนะคะอยู่ตรงนั้นตั้งอยู่สูงสง่า Rises up to a flattened spherical area about 2/3 the way up. That's an administration area, and then it goes up to a minaret-type point. ขึ้นมาประมาณ2/3นั้นนะคะเราจะเรียกว่าเป็น administration area นะคะของ Hill expansion ray. This is a tower that has the white golden light ray running through it from higher planes, and it administers and maintains the Hue Expansion Ray Academy. แล้วก็ที่นี่นะคะก็คือจะมีแสงสีขาวนะคะที่ส่งลงมาจากhigher world อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อจะใช้ในการรักษาโลกนี้เอาไว้ดาวนี้พื้นที่แห่งนี้เอาไว้นะคะ This is where one higher aspect of who I am as an Atma works full time. ที่นี่ก็เป็นสถานที่ของที่ตัวสกอตตัวตนหนึ่งนะคะที่ทำงานที่นี่ full time ตลอดเวลาเลย You can see white roadways as straight as an arrow extending to the western coast from the base of this blue glass tower. จากฐานของอาคารนี้นะคะไปทางฝั่งตะวันตกเราก็จะเห็นเหมือนกับว่าเป็นถนนเหมือนกับเป็นหินอ่อนสีขาวนะคะแยกออกไป Then you see there are white roadways extending in every direction, like the spokes of a bicycle tire, that completely encompass this huge floating Hue Expansion Ray Academy. แล้วเราก็จะเห็นว่ามันไม่ได้มีแค่ถนนเส้นนั้นเส้นเดียวนะคะรอบฐานของอาคารตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นหินอ่อนสีขาวมันเหมือนกับวงล้อของจักรวาลเป็นซี่ๆนึกออกไหมคะแต่งระแหงไปทั่วทุกที่คือถนนไปทุกที่ When the roadways leave the white marble floor at the base of the blue glass tower, they go into tunnels through the middle of this continent-sized land into an empty vacuum space, an empty area inside the mountains. จากด้านหนึ่งเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเราออกมาจากฐานของอาคารตรงนี้แล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราจะเข้าไปยังอุโมงค์หนึ่งนะคะพอเข้าไปแล้วมันเหมือน
ว้างๆโล่งๆที่หนึ่งซึ่งตรงนั้นเลยเป็นเชื่อมต่อไปยังภูเขาที่เราเห็นเมื่อกี้6 รูป Deep inside the interior of this floating landmass is a white golden shaft of light running through it. ในในบริเวณตรงนี้นะคะในบริเวณของ Hill Expansion Ray Academy เนี่ยก็คือบอกว่าจะมีแสงสีขาวนี่นะคะจะเป็นตัวรันในโลกนี้ไว้อยู่นะคะ The tunnels continue on the other side and come out to end on the white sandy beach that circles this whole landmass. ในอุโมงค์ตรงนี้นะคะเมื่อกี้ที่เราเข้าไปเนี่ยนะคะเราสามารถจะไปออกตรงอีกทางด้านหนึ่งของทางชายฝั่งก็ได้เหมือนกัน Look at the blue glass administration tower at its base on the western side of the mountains, and you'll see that there are little turns to the left and right as it goes down several miles into the distance to the white beach. And there are clearings in each one of these areas with beautiful gardens and different types of buildings. These are training centers. คือให้เรามองไปออกจากทางภูเขาทางด้านตะวันตกนะคะก็คือเหมือนจะมีอุโมงค์ออกไปทางสองฝั่งพอออกไปแล้วเนี่ยนะคะมันก็คือจะมีถนนหนทางอะไรแล้วตรงนี้ก็คือว่าจะมีโดมต่างๆอยู่เยอะแยะมากมายซึ่งโดมตรงนี้เป็นที่ที่ใช้ในการสร้างสรรค์ Master teachers who are working with the new ray in the hue work here to create and come up with ways to change the lower dimensions of time and space. Master Teacher ต่างๆเนี่ยนะคะก็คือว่าอยู่ที่นี่นะคะเพื่อใช้ในการสร้างสรรค์โดยใช้แสงเรย์นี่นะคะแสงเรย์และเสียงฮิวช่วยในการสร้างสรรค์เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกข้างล่างของเราเอง When the many beings co-create something new and wondrous, because this place was created to do that, it is tested by Satnam in the plane below here. เมื่อมาสเตอร์ต่างๆนะคะคิดสร้างสรรค์ผลิตอะไรขึ้นมาเนี่ยต่างๆออกมามากมายเนี่ยนะคะเมื่อประดิษฐ์ขึ้นมาได้แล้วเนี่ยจะต้องมีการทดสอบโดยซัดน้ำที่อยู่ที่เพลนที่อยู่ใต้โลกนี้ลงไปเนี่ยนะคะเมื่อกี้ที่เราจับ He will throw that as energy into the lower dimensions of time and space, and it'll come back as a wave and tell him if it's true, necessary, and kind. วิธีการก็คือเมื่อเราได้สิ่งประดิษฐ์ตรงนี้ออกมาแล้วนะคะที่เกิดจากการสร้างสรรค์ของมาสเตอร์ซัดนามจะเอาไปเทสโดยการส่งเหมือนเป็น energy ออกไปยัง lower world ข้างล่างนะคะแล้วพอเมื่อส่งไปยัง lower world แล้วผลที่กลับมาก็คือกลับมาเป็นคลื่นสะท้อนกลับมายังหมอกยังซัดนามเพื่อจะตอบให้เป็นคำตอบว่ามันมีความจำเป็นไหมใช้ได้ไหมดีไหมสำหรับการสร้างสรรค์การครั้งนี้ It's tested to see if it's true, necessary, and kind. ผลออกมานั้นคือเราต้องการว่าผลที่ได้นั้นมันใช่ไหมนะคะจำเป็นไหมแล้วก็ดีกับทุกคนไหม And if it does come back that way, it's a big surprise for beings in the upper worlds. แล้วถ้าเกิดว่ามันผลออกมานั้นเป็นสิ่งที่ดีนะคะก็จะเป็นอะไรที่ดีและประหลาดใจสำหรับที่อยู่ upper world กันนะคะ The new ray in the hue was tested this way, and it came back this way to everybody's surprise. แสงเรย์นี่นะคะก็เหมือนกันนะคะถูกทดสอบโดยวิธีการนี้เหมือนกันคือถูกส่งมายังที่ lower world และส่งกลับมายัง upper world ซึ่งทุกคนที่ upper world ก็เกิดการประหลาดใจมากเหมือนกัน When you go into the hue now, you'll be connecting with the new ray, which inspires all of you to only create that which will be of uplifting benefit to all life. ทีนี้เมื่อเราเข้าไปยังเสียงเรย์เสียงฮิวเนี่ยนะคะก็จะเป็นการเชื่อมต่อกับแสงเรย์เลยนะคะซึ่งมันก็จะเป็นการที่เราทุกคนจะช่วยในเรื่องของการสร้างสรรค์กันได้เลย And if you use it consciously, it will turn off all subconscious misdirecting fear. ถ้าเกิดว่าเราใช้มันได้อย่างถูกวิธีนะคะก็คือว่าจะไปทำให้ไปปิด subconscious หรือความกลัวนะคะจาก subconscious ของเราได้เลย If you get into trouble and feel like you're being attacked and something's negative, if you can remember to take breaths and sit down and go into the hue, you're going to find that that will vanish. ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราถูกattack นะคะโดยความกลัวหรือโดยอะไรก็แล้วแต่นะคะขอให้เราไปนั่งที่ไหนสงบสักที่หนึ่งนะคะแล้วก็ส่งอยู่ออกไปแล้วสิ่งแบบแล้วความกลัวต่างๆเหล่านั้นก็จะหายไป The challenge is remembering to do it when you first feel weird. แต่ว่าความท้าทายมันก็คืออยู่ที่ว่าเราจะจำมันได้ไหมทำมันได้ไหมเมื่อเรามีความรู้สึกแปลกๆนั้นเกิดขึ้น
It is practice of this kind of understanding of the right use of the creative imagination which leads to you being free from a subconscious mind altogether. นั่นก็ถือว่าเป็นแบบฝึกหัดนะคะที่เราจะต้องข้างในรู้ตัวมีสติในการฝึกนะคะเพื่อที่จะเป็นอิสระจาก subconscious นั่นเอง Now, when you look down, you're going to see your bare feet about 36 sinking into the white, glistening, glowing sands out the end of the western roadway of this floating landmass in a blue atmosphere. ตอนนี้ให้เรามองลงไปข้างล่างนะคะเราก็จะเห็นว่าเราไปยืนอยู่ที่พื้นทรายสีขาวทองอยู่แล้วนะคะซึ่งเราก็จะมีรูปร่างอยู่ที่อายุประมาณ36 ปีเท้าจุ่มไปในทรายนะคะ And you can feel this white, golden light moving up your legs, up through your head, smiling. And you look up and you see the Atma you are looking down at your smiling face. แล้วเราก็จะรู้สึกว่าถึงพลังงานนะคะสีขาวทองนั้นนะคะก็คือขึ้นมาตามขาของเราส่งไปยังแอตมาของเรานะคะแล้วเราก็มองขึ้นไปที่แอตมานั้นและแอตมานั้นก็ส่งพลังงานนั้นกลับมาที่ตัวเราแล้วก็ต่างคนต่างยิ้มให้กัน That white golden light goes into the white core of your being out to what is the white center and the yellow center next, and it turns on certain teardrop faculties that have been dormant for many millions of years. แล้วก็แสงสีขาวประกายทองนั้นนะคะก็คือเข้าไปยังที่แกนกลางของแอตมาของเรานะคะก็คือเข้าไปที่แสงสีขาวแล้วก็แสงสีเหลืองของเรานะคะแล้วก็เหมือนกับว่าไปเปิดในเรื่องของการเชื่อมต่ออะไรหลายๆปีของเราที่ผ่านมาเป็นหลายล้านปีของเรานะคะ The only way any being can recover freedom of what they are is by having direct awakening experience and knowing. ก็คือว่าทำให้พวกเราเริ่มจดจำถึงอิสรภาพถึงความเป็นตัวตนของเรานะคะที่เราเคย Then you find yourself hovering above the 6 mountain peaks with Terrellian and myself and Master Ramu and Master Opal. ตอนนี้เราก็ไปลอยอยู่เหนือภูเขาตรงนั้นนะคะภูเขา6 ลูกนะคะโดยที่มีมาสเตอร์มีมาสเตอร์ต่างๆนะคะมีทอร์เรเลียนแล้วก็มีสกอตอยู่นะคะ You are all welcome to come back to this Hue Expansion Ray Academy above Satnam's the Atma plane. เราทุกคนยินดีต้อนรับให้กลับมายังที่นี่เสมอนะคะที่อยู่เหนือดินแดนของซัตนาม It would be good to invite Terrellian or myself or Freshun Muntis or Donantalus or Shantial, Tonaltial, Dantiam, Lamtiam. These are extraterrestrial Galactic Alliance highly trained technicians who can assist you and many others because they come to this realm now too. They speak any language. มันจะเป็นการดีนะคะถ้าเกิดว่าจะมาที่นี่นะคะขอให้ชวนทอร์เรียนนะคะสกอตคู่สามีภรรยาที่มาจากดาวเซนทรานามานวันนะคะแล้วก็ชอนเทียมทอร์นอลเทียลหรือว่าบีอิงต่างๆมาสเตอร์ต่างๆมาด้วยนะคะอย่างที่แห่ง Remember this, nothing of any negative nature whatsoever can ever venture into this realm. ขอให้จำไว้นะคะว่าที่นี่นะคะไม่มีพลังงานลบใดๆที่สามารถจะเข้ามาได้นะคะ The Hue, working with it, will keep those things turned off until you can master them and be free of them for good. ก็คือว่าฮิวเนี่ยจะช่วยในการที่ทำให้พวกเราเนี่ยนะคะสามารถจะควบคุมพวกพลังงานลบทั้งหลายไปได้จนกว่าพวกเราจะหยุดมันได้เลยนะคะ You will discover, as others have, that there are many training facilities at the Hue Expansion Ray Academy. แล้วเราจะพบว่ายังมีอีกครึ่งหนึ่งนะคะของสถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้ในการสร้างสรรค์ When you look down below your feet now, you see a tiny cobalt blue star flash brightly into existence and open like the eye of a camera. เมื่อเรามองลงไปข้างล่างเนี่ยนะคะเราจะเห็นเหมือนลูกกลมๆนะคะที่เป็นเหมือนเป็นสีน้ำเงินฟ้านะคะลอยอยู่ประกายเปิดเหมือนเหมือนกล้องถ่ายรูปอะค่ะเป็นตัวหน้ากล้องนะคะ And you see thousands of little cobalt blue stars creating a circle, an opening, and down below it, you see us hovering still with Terrellian above the planet Earth that has no polar ice caps with that live moon. ในแสงสีน้ำเงินตรงนี้ที่เปิดออกมาเนี่ยนะคะปรากฏว่าเราเนี่ยมาปรากฏตัวอยู่ลอยอยู่เหนือโลกคู่ขนานโลกของเราที่เป็นดินแดนของเดอร์โมเรียนะคะ
And then suddenly we are there, floating in space above Earth, 3 parallel dimensions above the world you know. ทันใดนั้นนะคะพวกเราก็คือมาลอยอยู่เหนือโลกคู่ขนานลำดับที่3ของโลกของเรานะคะโดยมีคาร์เมเลียนมีสกอตมีทุกคนกลับมายังลอยอยู่บนโลกตรงนี้อยู่นะคะ Remember the glowing green beach and the brown moss covered path and the angel statue, a device? And now you see another doorway open. It's straight out in front of you. And as it widens, you see the Earth you're familiar with polar ice caps, and a moon with craters, no oxygen. And then you see yourself hovering above your body back on Earth. พอเรามองลงมาข้างล่างเนี่ยนะคะจากดาวคู่ขนานที่เราอยู่เมื่อกี้นะคะเราจะเห็นเป็นผืนทรายสีเขียวเห็นเป็นหญ้ามอสเห็นเป็นรูปปั้นอยู่นะคะแล้วจู่ๆก็เหมือนกับเป็นดอร์เวย์นะคะเปิดขึ้นมาแล้วพวกเราก็ผ่านดอร์เวย์ตรงนั้นปรากฏว่าเรามาลอยอยู่เหนือโรงแรมของเราในขณะนี้ You are hovering above your body as an Atma, looking down kindly upon the form you have sitting in the hotel. ตอนนี้ด้วยแอตมาตัวตนของเราเนี่ยนะคะลอยอยู่เหนือร่างกายของเราเองบนโรงแรมที่เรานั่งอยู่ในตอนนี้ And you see a little tiny shaft of white golden light coming from the white core of the being you are hovering there, comes down into the pineal gland, the center of your brain, and gently radiates outward, out through the walls of the hotel and out into Earth. เราจะเห็นนะคะว่าเป็นเหมือนแสงสีขาวทองนะคะที่อยู่ตรงแกนกลางของแอตมาของเราส่งมาอย่างตัวเรานะคะเข้ามาอย่างตัวเราแล้วก็ส่งประกายนั้นออกไปยังผนังรอบๆโรงแรมเนี่ยนะคะแล้วส่งต่อไปยังโลกของเรา Whenever you co-create with the hue, it's always done best when you do it for yourself and the benefit of all life. เมื่อเราใช้ฮิวในการสร้างสรรค์นะคะมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะเพื่อเราใช้ไปเพื่อตัวเองแล้วก็ใช้เพื่อช่วยในการสร้างสรรค์สำหรับทุกสรรพสิ่งทุกชีวิตนะคะ You can hear the sound and feel and see the light, white golden, vibrating in the core of your being. เราจะได้เห็นหรือได้ยินเสียงนะคะของเสียงฮิวแล้วก็แสงนะคะที่อยู่ด้วยกันกลางที่แอตมาของเรานะคะ When you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วขอให้ลืมตาขึ้นค่ะ Long journey. My sense is that Perry's getting very good at translating English to Thai for you to see these things. I'm surprised myself too. Yeah. I'm glad I get to see everything. Can you show me people? There's people over there. Hi, everybody. I can see you over on the left side of the hotel. People I recognize from before, and then move the camera over to the right so I can see all the people. And what I see is Atmas hovering above your heads. That's what I see. Hi. Some new people too. Hello. Over on the right side. Oh, I can see all of you on the right side. แล้วก็บอกว่าเห็นว่าเราทุกคนก็คือเห็นแอตมา That's a lot of people. How many people this time? I think 32, 31, 32 around. Looks like more than that. Wonderful. Yeah. Okay, I guess now that we're back, questions, anybody? มีคำถามไหมคะ And then if you don't have any, that's okay too. Yeah, it takes a while for them to be break and Relax, no worries. I'm not in a hurry. มีคำถามไหมคะพี่เต๋าถามนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหาดทรายสีขาวคือหาดทรายเนี่ยจะอยู่ตรงกลางของภูเขาทั้ง6ลูกใช่ไหมมีด้วยค่ะ I just want to confirm about the mountain cap, the 6 mountain cap on the Ray expansion. He will carry me. There is a white beach around inside the mountain cap too. No, the white beach is around the outside circumference of the land. Yeah, but inside the mountain cap, 6 mountain cap. Oh, down inside? Yeah, there's a white beach there. I didn't go that far into that detail this time, but yes, there's a white beach there and a blue-green lake around it. ค่ะแล้วก็จะมีน้ำเงินในคือเป็น
เป็นภูเขาเป็นทรายแล้วก็เป็นน้ำสีน้ำเงิน There is also a cobalt blue sphere hovering above a blue pedestal in the center of that island, down in the base of the mountains. แล้วก็มันจะมีตรงกลางน้ำมันจะมีเบสสีขาวอยู่นะคะไม่สีน้ำเงินไม่เปล่าแล้วก็มีโคบอลต์ไอ้กลมๆสีน้ำเงินโคบอลต์บลูอีกทีลอยอยู่ตรงกลางอยู่ในระหว่างภูเขามันอยู่ตรงกลางเกาะนั่นเลยค่ะ These are like transmitters or transformers of a higher energy to a lower energy. เป็นการส่งต่อพลังงานจากข้างบนลงมาไล่ทีคือเป็นภูเขาเป็นผืนทรายแล้วเป็นน้ำแล้วตรงกลางเหมือนเป็นเกาะนะคะแล้วก็เป็นกลมๆสเฟียร์ลอยอยู่ตรงนั้นอีกทีนึง There's so much to find there. It would take a long time for you to explore all the training facilities that are available there. But when you're working up there, we're not working in time and space. บอกว่ามันก็ใช้เวลามากอยู่เหมือนกันนะหมายถึงว่าสำหรับเราที่จะไปสำรวจทุกพื้นที่ใน Hill Expansion Ray Academy ได้นะคะแต่ว่าการทำงานตรงนั้นเขาทำงาน24ชั่วโมงนั้นก็ไม่หยุดพักกันเหมือนกันเพราะไม่ต้องกินไม่ต้องนอน So in reality, you could accomplish quite a lot in one night of being out of your body, being in that place. ซึ่งก็บอกว่าเราเข้าใจได้ค่อนข้างเยอะเลยนะเพราะว่าเหมือนกับว่าเราออกไปได้แป๊บเดียวแต่เราไปเห็นไปอะไรอย่างเงี้ยได้โดย Atma เนี่ยได้กลับมาเยอะอะคุณง่ายๆ Remember that what you experience there is being carefully transferred into the brain on Earth that never had this experience. การ transfer ข้อมูลเวลาไปขึ้นมาจำได้ไหมคะแสงที่จะจาก Atma แล้วก็ใส่มายังสมองของเราเนี่ยนั่นคือจะมีการถ่ายทอดข้อมูลอย่างระมัดระวัง It's done in a careful way so it doesn't imbalance your physical life. คือการ transfer ข้อมูลการถ่ายทอดข้อมูลเนี่ยคือพยายามทำให้ร่างกายเราอยู่ในสภาพที่สมดุลด้วยถ้าไม่สมดุลถ้ารีบบอกมันจะช็อตรีบบอกอย่างนั้นนะคะค่อยๆส่งข้อมูลลงมาเพื่อควบคุมสภาพร่างกายเราให้รับได้ You're going to find as you work with the hue, like with childlike wonder, that your outer life is actually become more balanced, more intelligent, and more aware. คือถ้าเกิดว่าเราทำงานกับเสียงฮิวด้วยความที่เราเหมือนกับเป็นเด็กอยากรู้อยากเห็นนะคะตรงนั้นน่ะมันก็คือว่าจะทำให้เราฉลาดขึ้นรู้อะไรมากขึ้นอะไรขึ้นคือจำไว้ว่าหลักก็คือว่าให้เรียนรู้ด้วยความสนุกความอยากรู้อยากเห็น The hue comes with its own kind of protection that you must experience for yourself. ฮิวเนี่ยสำหรับคนที่ฝึกฮิวหรือว่าได้ทำอะไรกับฮิวเนี่ยฮิวจะปกป้องพวกเราเองไปในตัวอันนี้เราต้องมีประสบการณ์ตรงพวกเราเองเราถึงจะรู้ว่ามันคืออะไรรู้สึกแบบไหน You get in trouble and are in fear of nuclear war, fear of anything. Stop what you're doing long enough to go into the hue and let it go. It will turn that stuff off. คือเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกกลัวนะไม่ว่ากลัวจากสงครามนิวเคลียร์กลัวจากข่าวกลัวจากอะไรแล้วแต่เราหยุดตรงนั้นสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็คือมาส่งฮิวออกไปแล้วตรงนี้ส่งฮิวออกไปแล้วก็คืออยู่ในความสงบแล้วเราสักพักหนึ่งความกลัวนั้นก็จะหายไป It's a wonderful thing to live as a human being, even on as backward a planet as Earth, and live free of fear. ก็คือว่าเป็นสิ่งที่เราคนบนโลกทำได้ทำให้เราสามารถจะหยุดความกลัวนั้นได้นะคะใช่ค่ะ This is what we, Sorry. This is what we want to achieve here. Any other questions? Yes. พี่ถามมาbecause here there is so much news about coronavirus and people are quite scared and worried, Scared and worried, that's the ticket. No, it isn't. Scared and worried about what? Coronavirus. What is that? I'm sorry. Coronavirus. The virus. The sun's corona? Yeah. Don't worry about it. The corona of the sun has greatly increased in intensity. No. The coronavirus from China that people. Oh, coronavirus. Yeah. Okay. Yeah. Has that come into Thailand yet? Yes. There are a few cases happen. What is China? I haven't been keeping up on the news, but what is China doing about? Do they have some kind of a? This coronavirus started in China, spread from China. Well, I know that, but are they doing anything to find a antidote? I don't know. ตอนนี้เขาหายาอะไรป้องกันได้ยังคะเขาบอก I can tell you that most of these weird viruses came out of germ warfare during the Cold War with the Soviet Union and the United States, and from Nazi Germany. That's what people get for playing with stuff they shouldn't be playing with. ก็คือจะก็บอกว่าเชื้อพวกนี้ If you're worried about this,
Protect yourself in every way you can from catching it, but go into the hue, and the first thing you can do to be cured or be free of such things is to drop fear. Fear is destructive. Fear is negative. Fear adds to the problem. ก็คืออันดับแรกเนี่ยสกอตบอกว่าให้เราดูแลตัวเองที่ป้องกันจากเชื้อให้ได้มากที่สุดก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือว่าให้ใช้ฮิวเนี่ยเข้ามาช่วยเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรามีความกลัวเชื้อโรคพวกนี้มันเป็นไวเบรชั่นต่ำทั้งหมดนะคะเมื่อไหร่ที่เรามีความกลัวมันก็คือจะเข้าสู่ร่างกายเราได้พอใช้ฮิวปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยไปหยุดความกลัวตรงนั้นให้ได้ We have to do what we can with our awareness because the world is not yet transformed. It's destined to be. ก็คือว่าเราจะต้องทำทุกอย่างด้วยความมีสติเพราะตอนนี้โลกยังไม่ได้เปลี่ยนไปเต็มที่นะคะแต่ว่าคือปลายทางโลกมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแต่ณขณะนี้ก็คือว่าเราต้องทำอะไรด้วยการมีสติ It's clear that the mass of people on earth cannot save themselves because they don't have the awareness to do it anymore. ความจริงก็คือคนบนโลกเนี่ยตอนนี้เราไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เลยเพราะว่าเราไม่มี awareness ก็คือไม่มีการรู้ด้วยตัวเองว่าเราต้องทำอะไรยังไงนะคะ And that goes for the leaders, the government, and the people too. นั่นก็คือรวมไปถึงผู้นำโลกต่างๆรัฐบาลต่างๆด้วยเช่นกัน So you see, the world is going to be transformed for the first time from outside this world, from help that knows what they're doing. ฉะนั้นตอนนี้โลกก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงทีนี้การเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็คือจะเกิดจากการช่วยเหลือจากนอกโลกจากเพื่อนต่างดาวนะคะไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของพวกเราเองเพื่อจะเปลี่ยนโลกนะคะ Maybe this can help some of you. หวังว่าสิ่งนี้จะช่วยตอบคำถามพวกเรา If I were to leave this body permanently tonight, I would simply be working with all of you in a higher form when you're out of your bodies. It wouldn't matter to me if I stayed here 1,000 years or left tonight, but I suspect I'll be kept here for a while in order to help make this transition happen. ก็คือบอกสกอตบอกว่าถ้าเกิดว่าสกอตจะต้องจากโลกไปในคืนนี้อะไรประมาณแบบนี้นะคะก็คือหวังว่าจะช่วยพวกเราทุกคนนะได้นะคะแม้ว่าจะมีจากโลกไปในคืนนี้หรืออีก1,000 ปีเนี่ยการช่วยพวกเราได้ก็คือว่าต้องคือกลับไปยัง higher world ของเรานะคะ No Atma, which is what you really are, has ever perished in the entire history of the grand multidimensional creation. ก็คือ Atma เนี่ยก็คือดำรงอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วนะคะ Bodies, yes. The Atma, no. คือ body มันสลายได้มันหายไม่ได้แต่ Atma ไม่เคยตายนะคะ Can you imagine how you would be right now if you knew all of what you are as an Atma and how to move it around the universe? ลองจินตนาการดูว่าพวกเราจะเป็นยังไงกันในวันนี้นะถ้าเกิดพวกเรารู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของพวกเราอยู่ยังไงในดาวอื่นโลกอื่นกันมาก่อนนะคะว่าเราจะเป็นยังไงกันในวันนี้ You're not a physical being. You're not DNA. พวกเราไม่ใช่ร่างกายที่เป็นกายเนื้อเลยนะคะไม่ใช่ DNA เลย As the energy of the Atma from the source, you could neutralize any bacteria on any planet. There are races out there that have done it. They know what they're doing. คือด้วยความสามารถที่แท้จริงของ Atma สามารถจะฆ่าเชื้อโรคได้นึกออกไหมสามารถจะอยู่ได้ดาวอื่นโลกอื่นก็ทำได้หมดเลย As long as people on Earth remain in fear and terror of what lies beyond this world, it's going to be difficult for them to receive such assistance from the stars, but it's destined to happen. ถ้าเมื่อไหร่ที่พวกเรายังมีความกลัวอยู่นะคะความกลัวอยู่ตรงนี้ฉะนั้นแล้วความช่วยเหลือจากต่างดาวนอกโลกมันก็จะยากอยู่ Did you know governments on this planet were offered cures for all diseases after World War II and they turned it down? ก็คือรัฐบาลโลกอะไรต่างๆเหล่านี้จริงๆแล้วมันมีวิธีการแก้ได้หมดเลยแต่รัฐบาลที่คุมโลก They turned it down out of fear. ก็คือจะใช้ความกลัวทั้งหมดนั่นแหละทำให้เราก็อยู่แบบนี้นะคะ Because they themselves were negative in their view about life beyond this earth. เพราะพวกเขาเองเขาก็มีความกลัวกันอยู่เหมือนกันกลัวว่าไปดาวอื่นโลกอื่นอะไรเองก็ไม่รู้เหมือนกัน People like Eisenhower was a good man, but he was afraid, like his generals. อย่างไฮเซนฮาวเวอร์อะไรนะผู้นำของอเมริกาเองเขาก็มีความกลัวเขาเป็นคนดีนะคะแต่ว่ามีความกลัวอยู่ก็เลยมันเป็นแบบ This guy met with a totalitarian tyrant, non-human being, and he met with good beings representing good worlds under treaty.
For someone like him to meet such powerful, technologically advanced races scared the britches off of them, really. คือตอนที่เขาได้มีโอกาสเจอกับต่างดาวที่เป็นฝ่ายดีคือเจอต่างดาวฝ่ายดีก่อนดีมากด้วยนะคะจะนำเทคโนโลยีสูงๆมาให้ก็กลัวไปอีกก็เลยไปถูกไทยแลนด์หลอกเลยอะไรประมาณนั้น Let me make one thing perfectly clear that will help all of you. สกอตขอพูดอะไรที่ทำให้จะช่วยพวกเราให้เคลียร์ได้นะคะทุกอย่าง There are no reptilian extraterrestrials on this planet in bases underground anymore. They've been sent outside of our solar system. ตอนนี้ไม่มีเรปทิเลียนไม่มีเกรนไม่มีต่างดาวที่เป็นฝ่ายลบไม่มีไทยแลนด์อยู่ในโลกของเราแม้แต่ฐานทัพใต้ดินในโลกของเราก็ไม่มีเหลืออยู่เลยนะคะ A few of them were here, but they have been escorted out of this area of space. คือก่อนหน้านี้มีทำงานอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าถูกนำส่งออกไปยังนอกจักรวาลนอกโลกเราไปแล้ว You will not run into one. เราจะไม่มีโอกาสเจอพวกเขาเลย The little gray guys they use to do their dirty work do not abduct people anymore. They too have been sent away. อย่างพวกเกรที่เคยจับคนไปทดลองกันได้ไหมคะพวกนี้ก็คือเคยจับคนตอนนี้พวกเขาก็ถูกส่งออกนอกโลกกันหมดไม่มีการจับตัวไปอีกแล้ว There are new abduction experiences reported on this planet. People in UFO and disclosure areas are all talking about something that stopped 20 to 25 years ago. They don't even know it yet. คือตอนนี้อาจจะมีข่าวเรื่องของ UFO ข่าวทางแหล่งข่าวอะไรต่างๆเหล่านี้ยังมาพูดเรื่องราวเหล่านี้อยู่ซึ่งเรื่องตรงนี้ไอ้การจับคนไปทดลองเนี่ยมันหยุดมาประมาณ 20-25 ปีมาแล้วแต่พวกเขาไม่รู้ก็ยังเอามาคุยกันอีก Which means in their ignorance and unconsciousness, they're operating in fear, trying to give enlightenment to people and sending fear with their presentations at the same time. It doesn't work. ซึ่งก็คือนั่นก็หมายความว่าพวกเขาเองก็ถูกความกลัวควบคุมอยู่เหมือนกันแล้วก็เหมือนกับส่งความกลัวออกมานั้นน่ะมันเหมือนกับจะทำให้คนตื่นรู้แต่ว่าเป็นการส่งความกลัวออกมามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรกัน Cannot mix fear with the hue and get results. ไม่สามารถที่จะใช้ความกลัวทำงานกับฮิวแล้วจะให้เกิดผลดีขึ้นมาได้ The two don't mix. สองสิ่งนี้ไม่สามารถรวมกันได้นะคะ And yet the hue supports the negative and positive streams of beings and things in the lower dimensions of time and space. แต่คือจริงๆแล้วฮิวเนี่ยเป็นตัวที่ซัพพอร์ตพลังงานทั้งหมดใน lower world ไม่ว่าจะเป็นพลังงานบวกหรือพลังงานลบเพราะเป็นพลังงานที่ช่วยในการสร้างสรรค์นะคะ Our destiny, our purpose as Atma is to be co-creators with the source to help solve the biggest problem in creation. หน้าที่ด้วยแอดมาเราทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะช่วยซอสในการสร้างสรรค์เพื่อช่วยแก้ปัญหาของ lower world ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะคะ The bigger problems in creation with the source behind all life is how do we change the lower worlds of time and space to be mirrors of the upper worlds? ปัญหาก็คือว่าเราต้องการปัญหาของ lower world คือเราต้องการที่จะเปลี่ยน lower world เนี่ยให้กลายเป็นโลกที่เป็นโลกที่สะท้อนจาก upper world นึกออกไหมคะ upper world มีแต่ไม่มีพลังงานลบเลยเราต้องการสร้าง lower world แล้วให้เป็นผลสะท้อนจาก upper world นั่นเอง If you want to retire evil as an experiment, a failed experiment in time and space, you have to replace it with something that really works. ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะทดแทนหมายถึงว่าที่จะหยุดการกระทำของไทยแลนด์ได้เนี่ยนะคะเราก็ต้องใช้เรื่องของฮิวพลังงานต่างๆเข้ามาช่วย That is what the new consciousness, the new ray, blended in the white light that was the original hue. It's now got a golden tinge to it. That is what that's for. นั่นก็คือว่าสาเหตุที่ทำไมเสียงฮิวเลยประสานกับแสงเลยนะคะเพื่อเป็นเหมือนกับเป็นแสงที่มีสีขาวประกายทองอยู่ทุกที่เพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลงในการสร้างสรรค์ครั้งนี้นั่นเอง When I'm out of my body at night and you are, and we go on these journeys, I can speak with you telepathically and you'll hear me perfectly in your language. ตอนกลางคืนเวลาที่สกอตออกไปมีประสบการณ์รอบแรกของสกอตนะคะซึ่งสกอตกับพวกเราสามารถสื่อสารกันด้วยภาษาก็เรียกว่าเป็นเทเลพาธีสื่อสารทางจิตเข้าใจกันได้อย่าง 100% เลยนะคะ All Atmas have this ability when it's awakened, enlightened, recovered. แอดมาทุกแอดมาเนี่ยมีความสามารถตรงนี้ทุกคนเลยนะคะ 100% เลยตรงนั้นมีความสามารถตรงนี้กันทุกแอดมาเลย I was not trained growing up in this life to speak Thai or write it, but as an Atma, I can do both. แอดมาสามารถทำได้ทั้งหมดนะคะแม้ว่าร่างกายนี้
At some point, this ability to speak all languages will come into this reality through me when the time is right. เมื่อสำหรับตัวสกอตเองเนี่ยนะคะเมื่อถึงเวลาที่ถูกต้องและเหมาะสมเนี่ยสกอตเองก็คือจะสามารถที่จะฟังและเข้าใจได้ทุกภาษาเหมือนกันas Atma เนี่ย I am one of many co-creators with the source, and we work together. So I do not have charge over telling them when to do this. We all work together for the proper time. คือสกอตเองทำงานเป็นหนึ่งในผู้ที่ทำงานสร้างสรรค์ร่วมกับซอสโดยตรงเองอยู่แล้วเนี่ยนะคะ Any other questions? มีคำถามไหมคะเราสามารถจะฮิวไปให้กับที่คนที่ติดโรคอะไรได้ไหมครับช่วยได้นะครับ Is it possible that we can send heal to the person who get affected from the viruses? I think the best thing you can do for them, because if you try to do too much, authorities may interfere with you or stop you. Their ignorance and their fear drives them to do things that are not correct. So the best thing you can do is to send the hue, the new ray in the hue, and what you've become aware of tonight, to them. Do not tell the omnipresent hue what to do with them. Let it do what it will. สิ่งที่แนะนำนะคะสกอตก็คือบอกว่าให้เราส่งเสียงคิวกับแสงเรย์เนี่ยนะคะไปยังคนที่เราติดตรงนั้นได้โดยที่เราไม่ต้องไปกำหนดว่าต้องทำยังไงแต่ในความเป็นจริงแล้วบางทีเราไม่ต้องพยายามทำมากเกินไปก็ได้เพราะแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีความเป็นตัวตนของตัวเองที่เขาก็ยังไม่ตื่นอยู่หรอกนะคะการส่งออกไปที่การไม่ตื่นอยู่บางทีมันสะท้อนมาถึงเราเหมือนกันเราส่งออกไปให้แสงและเสียงทำงานเองเป็นอัตโนมัตินะคะไม่ต้องบอกว่าทำอะไรเพื่อ In other words, as co-creators with the source, you have the right to send goodwill and transforming energy of the hue to anyone, everywhere. But you let the one power that you are not, you're just a drop in it. Let the one power do what it will do with others when it will do it. It knows best. คือเราในฐานะที่เป็นส่วนที่ช่วยในการ co-create เรามีความคิดที่ดีความหวังดีที่จะช่วยกับทุกคนอยู่แล้วถูกไหมคะเราสามารถส่งเสียงฮิวและแสงเรย์ได้แต่อย่างที่บอกในการส่งออกไปเนี่ยนะคะเราส่งออกไปให้แสงและเสียงนั้นทำงานเองเขาจะรู้หน้าที่ของเขาเองว่าต้อง I can tell you this. แล้วก็จะบอกให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้นะคะ And it is the truth. แล้วก็เป็นความจริงThe more you drop fear in any form, the more effective you will be for yourself and the benefit of others. ยิ่งเราสามารถจะวางความกลัวได้มากเท่าไหร่นะคะเราก็จะยิ่งเขาเรียกอะไรความกลัวเราจะน้อยลงใช่ไหมเราก็จะไปช่วยคนอื่นให้ความกลัวลดน้อยถอยลงด้วยเหมือนกัน Fear, because it is negative in nature, cannot produce constructive, positive results. เพราะว่าความกลัวทั้งหลายเนี่ยทำให้เราไม่สามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้เลยนะคะ That's impossible. เป็นไปไม่ได้เลยที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้จากความกลัว So we want to operate without fear as the Atma, like we should be, and then all things are possible. ทีนี้ก็คือว่าเราจะต้องช่วยโดยการใช้ฮิวเข้ามาช่วยในการสร้างสรรค์นะคะเพื่อหยุดความกลัวต่างๆ Remember, there are countless billions of beings who never grew up on Earth with subconscious minds. Out among the stars, you do not yet know really exist. So it's no wonder you are in fear. You should know this. The whole planet's culture should know about life everywhere. This planet is headed in that direction. Disclosure officially to the public has begun. If you know where to look, you'll see it. It's not the public that would riot anymore. ก็คือว่าจริงๆแล้วมี being สิ่งต่างๆที่เป็นพันล้าน being เลยที่เขาอยู่กันนะคะโดยที่ไม่มีความกลัวนอกโลกของเราโดยที่โอเคเขาอาจจะรู้ว่าพวกเราเนี่ยมีอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าพวกเราเริ่มรู้ที่จะรู้ว่ามีพวกเขาอยู่เนี่ยเยอะแยะมากมายเราก็จะค่อยๆดรอปความกลัวตรงนี้ลงไปได้เช่นกันนะคะแต่ขอให้รู้ไว้ก่อน The fear that keeps disclosure from happening more quickly is in the hands of the few elite that run this planet. They're the most ones afraid of what we would do to them when they tell us the truth. And they really don't have to be afraid because they're going to be changed along with all of us. It's the only way it can work. คือในการ disclosure ตรงนี้นะคะจริงๆแล้วมันถูกทำให้ช้าลงไปเพราะว่าโดยกลุ่มของคนกลัวเพียงไม่กี่กลุ่มคือจำนวนน้อยเนี่ยนะคะจริงๆแล้วคือพวกเขาไม่ควรจะกลัวเพ
ราะพวกเขาก็คือจะเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกับพวกเรานั่นเองแต่ประเด็นคือเขายังกลัวอยู่ When you get into fear and are afraid, go into the hue and stop it. You can do it, and you will have the help you need to do it. But if you don't lift a finger to do it, you're going to stay in fear. It's an old bad habit. คือเมื่อไหร่ที่เราเกิดความกลัวเราต้องฝึกก็คือใช้ฮิวนะคะช่วยแล้วเราจะสามารถหยุดความกลัวนั้นได้ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นความกลัวก็คือยังคงอยู่ You do not have to live in fear. You have the right not to, but you must exercise your own higher faculties to get out of that trap, and you will get the help you need. เราไม่จำเป็นต้องอยู่กับความกลัวเลยนะคะเราจริงๆแล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของเราหรือสิทธิ์ของเราที่อยู่ในความกลัวแต่เราจะต้องทำเพื่อออกจากความกลัวนี้ให้ได้นะคะ Any other questions? How close are we to the disclosure? ถามว่าถ้าสมมติว่าเรายังเรียนรู้อยู่ใช่ไหมคะแต่เราต้องตายแล้วเราจะต้องยังไงคะ1 2 3 4เราก็เดินทางอยู่ที่ปฏิภาณใช่ไหม She said now we are at learning stage, right? Learning stage of heal and awakening path, and then like we die now. So what's going to happen? If you were to die tonight, because of what you know, you would not go before the lords of karma if you know what they are. You would go at least beyond the void into the upper worlds. You wouldn't be prone to reincarnate unconsciously in bodies anymore. That's a good thing. Once the hue crosses your path in this way, it's irreversible. It cannot be reversed. It means that the source itself has become aware of you, and you are becoming aware of the source. คือถ้าเกิดว่าสมมติว่าเรากำลังเรียนรู้พวกนี้อยู่ใช่ไหมแล้วเราตายในคืนนี้นะคะอย่างน้อยเลยไม่ใช่อย่างน้อยแล้วก็คือว่าสิ่งที่บอกได้เลยก็คือว่าเราไม่ต้องกลับมาอยู่ในโลกที่มีเรื่องของพลังงานกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างน้อยๆเลยคือเราจะกลับไปยังเหนือ void ขึ้นไปนะคะก็คือเราจะไปยัง upper world นั้นก่อนเพราะว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าเรามีการทำงานกับ source ใช่ไหมคะแล้ว source เองก็รู้แล้วมีการทำงานกับเราคือต่างคนคือเราได้ทำงานกับฮิวรู้จักฮิวแล้วเราไม่สามารถจะเดินถอยหลังกลับได้ฉะนั้นแล้วเราก็คือสิ่งแรกคือเราไปก็คือเราไปตรงนั้นก่อนเนี่ยไม่ต้องกังวลเราก็คือแบบว่าไปตามธรรมชาติไม่ต้องแบบไปซ่าหรืออะไรไปเรื่อยๆคือแอดมารู้อยู่แล้วคือเราคิดว่าเราไม่รู้แต่แอดมาเรารู้ทุกอย่างพอถึงเวลาปุ๊บแอดมาไปเลยค่ะพร้อมนะคะไปกันเลยไหมคือคิดว่าเขาจะมาเล่าทำไมแต่จริงๆก็คือไอ้ข้าจะรู้ She was wondering because she was thinking maybe someone will pick her up, like once she leave the body, or she just go straight, like as Atma, she could go anywhere. That's right. As an Atma, yes. And they're waiting. Beings from other worlds that have bodies know how to get out of those bodies. They know who they are. And if you can trust yourself as an Atma, you'll be able to meet and trust beings who are trustworthy. ก็คือด้วยความเป็นแอดมารู้อยู่แล้วนะคะก็คือแอดมาสามารถจะไปไหนได้เลยแต่ถ้าเกิดเราไปเจอกับบีอิงสื่ออย่างเงี้ยคือบีอิงสื่อก็เป็นบีอิงที่น่าเชื่อถือเยอะแยะเลยทีนี้เราต้องรู้จักว่าเชื่อตัวเราเองก่อนคือเชื่อแอดมาก่อนเราก็คือสามารถจะเชื่อมต่อได้ทั้งหมดคือไปไหนมาไหนเองได้เลยถ้าเกิดไม่แน่ใจก็จะมีบีอิงอื่นเขาเข้ามาหาอยู่แล้วแต่ประเด็นก็คือเวลาเขาเข้ามาหาถ้าเราไม่รู้เราก็จะกลัวก่อนถูกไหมคะแต่พอเรารู้แล้วเราก็จะไม่กลัวอันนี้เรารู้ถ้าเรามารู้จักฮิวแล้วเราก็คือไม่โดนหลอกนะแอดมาเรารู้อยู่แล้วเราอย่าเอาความคิดของคนโลกนี้มาตัดสินถูกใช่ค่ะ You need to be ready to be picked up or to meet beings from another world physically, and you didn't grow up on this earth with that preparation. คือเรามาเกิดบนโลกเนี้ยเราไม่ได้มาถูกเตรียมตัวว่ามาเกิดบนโลกนี้ด้วยนะอยู่เราก็ถูกจับแล้วส่งมาเข้าใจป่ะคะ That is a questionว่าไงครับพ่อหมอว่าเราจะส่งคิวให้ทั่วไปเนี่ยจะทำให้คนอื่นเขามีความกลัวลดลงเมื่อกี้ที่สกอตบอกก็คือเราส่งคิวออกไปนะคะพ่อหมอถ้าทำให้ความกลัวลดน้อยลงไอ้ความกลัวของเราที่ลดน้อยลงจะไปส่งผลให้คนอื่นความกลัวลดลงน้อยด้วยเช่นกัน She just like to know the same question, like if she send out the heal, can help others who have less fear too.
Can you say that again, please? If she send out the hue, okay, for her not to have fears, to have less fears, can these effects help others to have less fears too? Yes. I mean, if you send that out with that intent, you can do it, but don't use like dark magic. Don't try to force anything anyway. Send out the hue, knowing it is an omnipresent field of energy coming from the high worlds. It's much wiser than you, but you co-create sending it out, so it will co-create with you. คือถ้าเรามีความตั้งใจที่จะความตั้งใจว่าจะส่งให้คนอื่นความกลัวน้อยลงเราส่งความตั้งใจนี้ออกไปได้แต่ก็คือไม่ได้หมายความว่าต้องอย่างนั้นนะต้องอย่างนี้คือเราแค่คิดบอกว่านะเรามีความอยากจะช่วยคนอื่นความกลัวน้อยลงเราส่งฮิวออกไปแค่นั้นพอแล้วที่เหลือให้ฮิวกับเองทำงานเองแต่เราไม่ต้องไปบอกต้องอย่างนั้นนะฮิวต้องอย่างนี้นะอะไรเราไม่ต้องค่ะเราแค่คิดว่าเนี่ยเราอยากกลัวน้อยลงก็อยากให้คนอื่นกลัวน้อยลงด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ส่งฮิวออกไปทุกอย่างทำงานเองอัตโนมัติใช่ค่ะใช่ค่ะถ้าฉะนั้นเราสามารถส่งให้พี่น้องหรือเพื่อนที่เขาไม่เห็นด้วยกับเราคือเขาคิดเป็นคนละอย่างเขาไม่เชื่อฉะนั้นเราก็สามารถที่จะส่งคิวให้เขาเพื่อทำให้เขากระจ่างขึ้นได้ใช่ไหมคะ For those who are not on this awakening path yet, like families and friends who don't trust, okay, who don't believe in this kind of story, can we send hue to them too to help them? Yes. Send the hue to them, knowing that the beings that know what they're doing, the master teachers, the hue source itself, way up in a plane beyond where we went tonight, people like Satnam, Terrellian, and others, know best how to help those people. They're going to work best for the benefit of the Atma first. ส่งได้ค่ะเพราะว่าพอเราส่งฮิวออกไปแล้วเนี่ยจะมี being ต่างๆเขาจะลงมาช่วยไม่ว่าจะเป็นซัดนามหรือ being อะไรต่างๆเนี่ยนะคะเขาจะลงมาช่วยแล้วเขารู้ว่าเขาต้องทำแค่ไหนอะไรยังไงกับคนในครอบครัวหรือเพื่อนๆเรา Do not try to change your family or other people. Let the hue do that. เราอย่าไปพยายามเปลี่ยนคนรอบข้างเราบอกให้มาเชื่อเราอย่างนั้นอย่างนี้สิแต่ปล่อยให้ฮิวทำงานไปเองนะคะ Remember, what it's going to do is raise their vibration until they can consciously want it to help them. สิ่งที่ทำได้ก็คือว่าเราเขาเรียกอะไรยกระดับความสั่นสะเทือนไวเบรชั่นพลังงานของเราให้สูงขึ้นจนกว่าเหมือนกับพวกเขาจะรู้สึกว่าพวกเขาอยากจะเปลี่ยนเองอะไรประมาณแบบนี้ The first thing you're going to see it do is help people drop fear of the unknown. สิ่งแรกที่ฮิวจะทำได้คือทำให้คนทิ้งความกลัวลงไปได้นะคะความกลัวจากความไม่รู้ Because until they do that, they're not going to be able to allow any help to come to them. คือถ้าเมื่อไหร่ความกลัวยังไม่ถูกเอาออกไปจากคนบนโลกเนี่ยนะคะมันก็ช่วยอย่างอื่นได้ยากนะช่วยอย่างอื่นได้ยาก You're going to find that many miraculous, wonderful things will come by trusting in the source behind all life, not a tyrant, and let it do its work because you're willing to co-create with it in good ways. ก็บอกว่าแล้วพวกเราจะเห็นเองนะเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยสามารถจะลดความกลัวตรงนี้ลงไปได้นะคะปล่อยให้ดียิ่งต่างๆเขาเข้ามาช่วยนะคะก็จะทำได้เป็นคำถามไหมคะค่ะถามเลยค่ะเมื่อไหร่จะมีการ disclosure เกิดขึ้นจริง When will be the fully disclosure? If you look into, I don't know if you can see, it might be difficult for you, but disclosure first is going to come from the United States, and that's underway. And it's being done in the form of the Pentagon approving certain TV shows that are based on actual history about extraterrestrials. A woman from the Navy has gotten involved, lots of things. คือ disclosure เนี่ยจะเริ่มเกิดขึ้นก่อนที่อเมริกานะคะคือก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าพวกเราเห็นไหมแต่ตอนนี้ก็คือว่าสิ่งที่เห็นก็คือเพนทากอนอนุญาตให้มีการปล่อยเรื่องราวของ UFO ได้แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาออกมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับ disclosure ตรงนี้หมายถึงว่าเรื่องราวเกี่ยวกับต่างมิติต่างดาวเนี่ยออกมาได้ Project Blue Book is about Professor Jay Hynek's life. มันชื่อ Project Blue Book เนี่ยนะคะพูดถึง professor คนหนึ่งเนี่ยนะคะProfessor J ชีวิตของ professor คนหนึ่ง It's about his diaries of what he really witnessed that he couldn't tell people. เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าเขาไปเห็นอะไรต่างๆมากมายซึ่งเขาไม่สามารถจะบอกคนบนโลกได้ณ
That's all about extraterrestrials. แล้วก็ไดอารี่ของเขาก็คือเกี่ยวกับต่างดาว Not what the verse covered up. แล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่สร้างขึ้นมาเลยเป็นเรื่องจริงทั้งหมด A woman from the Navy has, and that's on the History Channel as actual history. แล้วก็ผู้หญิงที่ทำงานในNavyในทหารนะคะก็มีเรื่องราวแบบนี้อยู่เหมือนกัน A woman from the Navy and the Pentagon also approved 2 F-16 fighters from an aircraft carrier photographing and chasing a UFO that was playing games with them, going to 80,000 feet, dropping to sea level in an instant, just never attacked anybody, but they documented this and got the radar on the carrier to record it. คือตอนนี้มันเหมือนกับเป็นการเริ่มปล่อยเรื่องราวเพราะว่ามันมีการเหมือนกับว่านักบินของโลกเราเนี่ยกับยานบินเล่นกันไงเดี๋ยวขึ้นไปไล่กันเนี่ยขึ้นไปที่ระดับสูงอยู่ทิ้งตัวลงมาที่ระดับต่ำมันจะมีการบันทึกอยู่พวกนี้เขาเริ่มปล่อยมาให้คนได้เห็นกันนะ It was a display of a technology vastly beyond our own. มันก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ด้วยที่จะเปิดเผยขึ้นมา Non-threatening. ไม่น่ากลัวนะคะมันไม่ได้เป็นเรื่องน่ากลัวอะไรเลย The Pentagon approved releasing it. ตอนนี้คือเพนทากอนหมายถึงว่าอนุมัติเลยนะคะให้ปล่อยเรื่องราวพวกนี้ออกมาได้ And this woman from the Navy did a documentary on it. แล้วก็เหมือนกับเป็นด็อกิเมนทารีแบบพวกโปรแกรมต่างๆที่เราให้ได้ดูกันทางทีวีมันก็จะมีโปรแกรมให้ฉายให้ดู Aired on primetime TV. แล้วก็ฉายในช่วงเวลาเขาเรียกอะไรพรามไทม์เลยนะคะช่วงเวลาแบบคนดูกันเยอะๆด้วย And also interviewed Bob Lazar, who worked at Area 51. แล้วก็สัมภาษณ์คนที่ชื่ออะไรไม่รู้ที่ทำงานอยู่ที่ Area 51 นะคะรู้จักใช่ไหม Area 51 Coming out in support of him having told the truth. ที่จะออกมาเปิดเผยความจริงเรื่องนี้เหมือนกัน Stuff like that is underway. ก็กำลังจะมามากขึ้นเรื่อยๆนะคะกำลังเกิดขึ้น And much more than that isn't public knowledge yet. แล้วก็ก็คือว่าจะออกมาเกี่ยวกับสาธารณะได้มากขึ้นนะคะมีอะไรจะถามไหมคะจะพักเที่ยงไหมหิวไหมคะหิวนะคะ Okay, it's time for us to have a break, have lunch. Go have lunch and have a break and do whatever else you're going to do. We thank you very much, Scott, for your work. My pleasure. Let me see the other faces. Hi, guys. Let me see the other side of the room. Thanks, everybody. All right, let me see the other side, other way. There we go. Oh, lift up. There you go. There we go. Little more to the left. There we go. Thank you. Scott, is it possible in the next 2 months we meet again? Maybe more people will join us. Oh, maybe. Perhaps, yeah. Okay, because they are very much. Okay. In April somewhere. Just one thing for all of you. Scott was missing them. One more thing. May your dreams be conscious, vivid, and you know you're in them. ขอให้ความฝันนะคะคือให้เรารู้ความฝันแล้วเป็นจริงแล้วก็ให้เราอยู่ในตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ As the Atma, the real you. นั่นแหละโดยความที่เป็นอัตมาตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะนั่นคือเราจะรู้ตรงนั้นด้วย Good night, everybody. Thank you very much, Scott.